นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ก็ยังคงต่อเนื่องกับสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของศักยภาพทางทหารหลายคนก็พูดตรงกันนะครับว่าประเทศไทยของเราเหนือกว่ากัมพูชานะครับอย่างห่างชั้นเลยนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันกัมพูชาก็มีไม้เด็ดนะฮะที่จะมาสู้กับประเทศไทยถ้าไม่สามารถที่จะสู้ทางการทหารได้ก็สู้ด้วยปากกาแบบนี้แหละครับคือยังไงฮะจ้างล็อบบี้สิครับให้ล็อบบี้เป็นคนไปล็อบบี้ผู้นำโลกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับในการที่จะโจมตีไทยตบหน้าไทยหลายดอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตอนนี้มันเริ่มปฏิปต่อเรื่องราวได้นะครับว่าทำไมเราสื่อสารออกไปเยอะเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรุกรานของกัมพูชาที่รุกรานประเทศไทยมาโดยตลอดแล้วเขารุกรานเราก่อนนะขอยืนยันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ทำไมเหมือนกับต่างชาติเขาก็ไม่ได้ฟังเราสักเท่าไหร่นักแต่พูดจาหรือแถลงออกมาเหมือนกับเข้าข้างกัมพูชามีเอกสารนะฮะที่หลุดออกมาคุณผู้ชมครับจริงๆมันก็เป็นเอกสารสาธารณะที่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับชมรมสตรองต้านทุจริตเปิดเผยเอกสารออกมาว่ากัมพูชามีการไปจ้างล็อบบี้ซึ่งล็อบบี้คนนี้ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตรงนี้หรือเปล่านะครับที่ทำให้หลายครั้งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาออกมาพูดหรือแถลงอะไรก็แล้วแต่ทำไมดูเหมือนเข้าข้างกัมพูชาเอาแหละนี่คือเราตั้งข้อสังเกตได้สันนิษฐานได้แต่วันนี้อยากจะแนะนำแขกรับเชิญของเรา3ท่านนะฮะที่จะมาร่วมวิเคราะห์ในประเด็นนี้รวมถึงการเมืองด้วยนะครับคึกคักเหลือเกินเพราะตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นเข้าสู่นะการเลือกตั้งอีกไม่ช้าไม่นานจากนี้นะครับ2ท่านแรกนั่นอยู่ขวามือของผมนะครับขอต้อนรับก่อนเลยนะครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะฮะรองศาสตราจารย์ดร.เจตโทโนมินิกพร้อมกับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์พรามไพบูลย์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนซ้ายมือของผมนะฮะผมเชื่อว่าแฟนคลับของถกไม่เถียงนะครับก็รออยากจะฟังอาจารย์วิเคราะห์กัมพูชาเพราะอาจารย์เป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอาจารย์ลูกศิษย์ วันนี้ขอเข้าคลาสคุณผู้ชมเข้าคลาสไปพร้อมๆกันนะฮะฟังอาจารย์ทั้ง3ท่านแต่เรื่องของล็อบบี้ผมให้ข้อมูลนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่14ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะชมรมสตรองต้านทุจริตก็มีการเปิดเผยเอกสารจริงจากฐานข้อมูล FARA หรือว่า Foreign Agents Registration Act หรือพระราชบัญญัติการจดทะเบียนตัวแทนต่างชาติของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกามีการระบุว่ารัฐบาลกัมพูชาได้ว่าจ้างบริษัท National Consulting Services ซึ่งมีโดนัลด์ เบนทันไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์นะโดนัลด์ เบนทันซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาอาวุโสของโดนัลด์ทรัมป์และมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับพรรคริพับลิกันก็คือพรรคของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่ล็อบบี้และกระจายข่าวสารในเวทีโลกฮะนี่ฮะลายเซ็นของเขาแล้วไอ้ฉบับนี้เซ็นไปเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับมันทำให้เราคิดนะให้เริ่มปฏิปต่อเรื่องราวนะอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์เจตอาจารย์ศิโรจน์ครับว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีล็อบบี้เข้ามาเพื่อที่จะโจมตีประเทศไทยใช่หรือไม่ไอการล็อบบี้แบบนี้ถามอาจารย์ศิโรจน์ก่อนเลยให้เรียนอาจารย์ศิโรจน์ครับไอ้ล็อบบี้ในอเมริกาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เปิดเผยและถูกกฎหมายหรือเปล่าอยู่แล้วถูกกฎหมายใช่ครับแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาทำกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วในสถานการณ์แบบนี้มันแปลกหรือไม่แปลกฮะที่กัมพูชาไปจ้างล็อบบี้ของสหรัฐในอเมริกาทำอยู่แล้วไม่แปลกแต่กัมพูชาไปจ้างเนี่ยแปลกนะครับ เพราะว่ามันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่ากัมพูชาเข้าสู่ความขัดแย้งกับเราด้วยความพร้อมที่จะมีเรื่องความพร้อมที่จะมีเรื่องคือพร้อมบวกนะครับการจ้างล็อบบี้ยิสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ในอเมริกาทำกันได้นะครับกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆก็จะมีการจ้างล็อบบี้ยิสต์นะครับสหภาพแรงงานนะครับหรือว่ากลุ่มทหารผ่านศึกนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่มันมีการจดทะเบียนทำได้แต่ในเคสของการที่กัมพูชาไปทำเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะครับและเป็นเรื่องซึ่งมันตอกย้ำว่าวันนี้เราเกิดความขัดแย้งกับกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องที่กัมพูชามีการเตรียมการเอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าคุณมาเน็ตเองเขาไปเรียนที่เวสต์พอยต์เพราะฉะนั้นเขาก็มีเครือข่ายนะครับของเขาที่จะสามารถสื่อสารเรื่องราวต่างๆไปยังผู้นำทหารของสหรัฐหรือว่าอาจจะส่งต่อไปยังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มากอยู่แล้วด้วยดังนั้นผมว่าวันนี้เราเห็นภาพแล้วว่าการเค
ลื่อนไหวด้านข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาเนี่ยเขามีมากแล้วก็มีลึกแต่ผมคิดว่ายังไม่ต้องกังวลนะครับผมคิดว่าด้วยตัวข้อเท็จจริงของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับต่อให้คุณจะมีการล็อบบี้ยังไงก็ตามสิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้คือข้อเท็จจริงทั้งหมดคือวันนี้ไทยเป็นฝ่ายซึ่งถูกกระทำ นั่นคือข้อเท็จจริง นั่นคือข้ ตา อ ม เท็จจริ ของ งเราถูกต้อง ใช่ ไหมฮะ เพราะ แต่ ฉะนั้ ว่าน เวลา เนี่ย ชาวโลกเขาออกมาสื่อสารแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์เองออกมาสื่อสารเนี่ยมันไปในทำนองที่เหมือนจะเข้าข้างหรือว่าไปในทำนองที่เหมือนไม่ได้ดูข้อเท็จจริงของเรามากสักเท่าไหร่นัก ผมว่าเราสามารถ counter ได้ครับ ไปบอกว่าแลนด์ไมน์หรือว่าไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นอุบิเหตุอย่างเงี้ยเป็นอุบัติเหตุ ใช่ผมว่านั่นคือสิ่งที่ต้องระวังเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้เรายิ่งต้องมีความเคลื่อนไหวที่แอคทีฟมากขึ้น 2 เรื่องนะครับกระทรวงต่างประเทศต้องรุกหนักมากกว่านี้ นั่นคือส่วนที่หนึ่งเพราะเรารู้แล้วว่าการที่ทรัมป์นะครับอาจจะพูดอะไรที่มันบ้าๆบอๆ nonsense เนี่ยมันคงจะมาจาก lobbyist แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงต่างประเทศรู้แล้วว่าตอนนี้เราเจอโจทย์ยากนะครับในการทำให้ทรัมป์เข้าใจปัญหาสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับกระทรวงต่างประเทศต้องแอคทีฟมากกว่านี้นะครับแล้วสถานทูตไทยในสหรัฐจะต้องแอคทีฟมากกว่านี้แล้ว จะมองว่านี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ไทยในเจ้าหน้าที่ทางการทูตระดับปกติอาจจะไม่ได้แล้วนะครับเป็นเรื่องที่เอกอัครราชทูตเองจะต้อง exercise เองให้มากขึ้นแล้วว่าจะใช้ช่องทางทางการทูตยังไงนะครับในแง่ของฝ่ายการเมืองในประเทศไทยเองผมว่าฝ่ายการเมืองในประเทศไทยที่ดูเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าคือสำนักนายกเนี่ยจะต้องรุกให้มากกว่านี้แล้วนะครับจะนั่งเฉยๆแล้วรอการแถลงข่าวตอบโต้ step by step ไม่ได้นะครับจะต้องมีการเคลื่อนไหวเชิงรุกที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ซึ่งที่ผ่านมาเราก็พยายามจะมีแต่ปัญหาของเราเวลาเราพยายามจะมีมันมักจะมีเวลามีเรื่องนะครับมีการยิงกันมีการปะทะใหญ่ๆเราถึงจะแอคทีฟแต่พอสถานการณ์ปกติเนี่ยผมว่าเรานิ่งดูดายมากเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้รู้แล้วว่าเมื่อกัมพูชามีช anel แบบนี้แล้วในการล็อบบี้ยิสต์นะครับฝ่ายการทูตต้องรุกหนักขึ้นฝ่ายการเมืองสำนักนายกต้องแก้เกมให้หนักขึ้นแล้วครับก่อนที่จะขยายความเพิ่มเติมกับอาจารย์ศิโรจน์ผมขอมาที่อาจารย์เจตอาจารย์เจตเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าประหลาดใจไหมที่มันมีข้อมูลนี้ออกมาว่ากัมพูชาจ้างล็อบบี้คือประหลาดใจที่ข้อมูลมันเพิ่งออกมาเพราะว่าการจ้างล็อบบี้ยิสต์อย่างที่อาจารย์ซิโร่อธิบายแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับคือใช่ไหมเรื่องของล็อบบี้ยิสต์เนี่ยคนที่เขียนอธิบายไว้คือเจมส์แมดดิสันคือเขาเรียกว่าเป็น constitutional father เลยเพราะว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากในการยกร่างรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็คงเป็นที่รู้กันรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้มายาวนานที่สุดในโลกแล้วไม่เคยถูกฉีกทิ้งแม้แต่ครั้งเดียวเป็นบิดาของรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกามีแต่การแก้ไขเพิ่มเติมที่การแก้ไขเพิ่มเติมครั้งแรกเลยที่เขาเรียกว่า first to 10th amendments เนี่ยนะครับบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมที่1ถึง10นะครับมันอยู่ในสิ่งที่เรา Bill of Rights นะครับหรือว่าบทบัญญัติแห่งสิทธิทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมที่1เลยซึ่งเขามักจะยก First Amendment เนี่ยขึ้นมาใครอยากจะด่าพ่อล่อแม่ใครก็ยก First Amendment เนี่ยขึ้นมาใน First Amendment เนี่ยมันมีเรื่องของ petition to the government ปรากฏว่าเขาเห็นกันว่าแล้วไปที่ศาลฎีกาด้วยนะไอ้การล็อบบี้เนี่ยมันคือ1ใน petition to the government เพราะฉะนั้นในสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์อธิบายแล้วการล็อบบี้มันถือเป็นเรื่องที่เป็นอาชีพด้วยนะเป็นอาชีพถูกต้องเป็นอาชีพแล้วก็ไอ้รัฐบัญญัติที่คุณทินพูดถึงเนี่ยมันคือการลงทะเบียนนะครับคนที่ทำหน้าที่ต่างๆทำงานในลักษณะต่างๆรวมถึงล็อบบี้แต่ที่น่าประหลาดนิดเดียวเนี่ยนะครับคือมันมีรัฐบัญญัติอีกตัวหนึ่งที่คู่กันคือ Lobbying Disclosure Act คือรัฐบัญญัติการเปิดเผยการล็อบบี้ใครจ้างใครล็อบบี้เรื่องอะไรแล้วทำเป็นระยะเวลาแค่ไหนนะครับแม้กระทั่งเงินที่ใช้ในการล็อบบี้ก็จะต้องมีการเปิดเผยอันนี้แหละครับที่น่าประหลาดตรงที่ว่าถ้ากัมพูชาจ้างใครสักคนล็อบบี้คุณโดนัลด์ทรัมป์จริงนะทำไมสิ่งเหล่านี้ไม่เปิดเผยนั่นแปลว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ปกปิดแม้กระทั่งประชาชนอเมริกันและนี่เป็นการทำผิดกฎหมายของตัวเองด้วยนะเพราะว่ากฎหมายมันให้เปิดเผยdisclosure ก็ต้องเปิดเผย disclosure ก็ต้องเปิดเผยเขาให้ทำได้แบบอาจารย์ศิโรจน์อธิบายนะข้อ2ก็อย่างที่อาจารย์บอกนี่แปลว่ากัมพูชาเตรียมการไว้อยู่แล้วแล้วไม่ได้เป็นการเตรียมการแต่ลำพังเราไม่รู้นะครับว่าเตรียมการกับใครบ้างแม้กระทั่งจีนก็อาจจะไม่เว้นไม่งั้นมันจะมีอาวุธของจีนไปโผล่ได้ไงแล้วพออาวุธของจีนไปโผล่นะครับจีนตลกไหมเอาอาวุธคืนมาเพราะว่านี่คือความลับทางการทหารและทำไมความลับทางการทหารของเธอเป็นความลับทางการทหารต่อฉันประเทศไทยแต่ไม่เป็นความลับทางการทหารต่อกัมพูชาล่ะในเมื่อมันอยู่ในดินแดนที่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นของใครแต่มันอยู่ในการดูแลของกัมพูชาครับอันที่3ก็คือว่าในกลไกทั้งหมดเหล่านี้เราเคยคุยกันหลายทีแล้วเราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮบริดวอลแฟร์
เป็นสงครามลูกผสม ซึ่งมันไม่ใช่เพิ่งเคยมีนะครับแต่เพียงแต่ว่าศัพท์นี้อาจจะเพิ่งเคยใช้กัน สมัยก่อนนะจ้างคนไปด่าก็มีไส้ศึกอะไรก็มีนี่ก็คือไส้ศึกลักษณะหนึ่งการจ้างคนมาด่าลักษณะหนึ่งซึ่งสงครามสมัยโบราณนะ2-3 พันปีเขาก็ใช้กันจ้างคนมาด่ามีไส้ศึกแต่บังเอิญว่านี่มันสมัยใหม่ผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็มีล็อบบี้ยิงอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันแปลกนะแต่อย่างที่ผมบอกข้อที่แปลกคือกฎหมายสหรัฐบอกให้เปิดเผยทำไมไม่เปิดเผยอาจารย์สมฤทธิ์กัมพูชาเท่ากับว่าเขารู้ตัวเองว่ายังไงเขาก็สู้ในเรื่องของการทหารไม่ได้ ก็เลยต้องไปจ้างล็อบบี้เพื่อที่จะมาทำลายชื่อเสียงของประเทศไทยอันนี้คือก็ไม่ประหลาดใจเหมือนกันอาจารย์สมฤทธิ์ติดตามเรื่องของกัมพูชาแล้วก็น่าจะเข้าใจฮุนเซนค่อนข้างละเอียดนะว่าเขาเป็นคนยังไงมันบริหารคนเดียว มันกำหนดคนเดียวตัดสินใจคนเดียวนะฮะแล้วก็มันไอสิ่งที่แพลนไว้ลึกๆมันคงไม่บอกใครอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ไอที่เรายึดมาได้ไอระบบต้านรถถังอะไรพวกนี้นะครับถ้าเราดูเซตพวกนั้นจะลึกๆเจตนาของจีนก็คือว่าเอามาให้ฝึกเท่านั้นไม่ได้เอามาให้ยิงนะฮะแต่มันเอามายิงมันก็ผิดเงื่อนไขอยู่แล้วนะฮะคือเราต้องดูนิดหนึ่งนะฮะคือไอ้เรื่องล็อบบี้ยิสเนี่ยผมเหมือนท่านอาจารย์ทั้งคู่นะฮะก็คือมันเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็อันนี้เดือนไหนเดือนกุมภาเรามาเยอะๆกันเดือนมิถุนาใช่ไหมมันก็ก่อนหน้านั้นตั้งนานนะฮะเขาอาจจะประกาศแล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีสถานการณ์มันก็เลยเป็นเหมือนประกาศชิ้นหนึ่งซึ่งไม่มีค่าอันใดนะฮะถ้าเราดูไทม์ไลน์นะฮะมันก็เหมือนเราประกาศในราชกิจจานุเบกษาบางคนก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเขาอาจจะประกาศนะฮะจนมีเรื่องถึงจะนั่นแหละก็เลยเอามาผูกกัน มันก็แค่นั้นนะฮะสมัยผมไปอยู่อเมริกาก่อนนายวันนะฮะชีวิตผมก็อยู่ในแคปิตอลฮิลล์นะฮะทุกห้องประชุมมีฮอตอิชชูนั้นฮอตอิชชูนี้ทั่วโลกเลยนะครับก็เป็นหน้าที่ของล็อบบี้ยิสต์ซึ่งล็อบบี้ยิสต์ถ้าเทียบกับบ้านเราภาษาชาวบ้านก็คือหัวคะแนนของพรรคนั้นหัวคะแนนของพรรคนี้นะฮะแต่ว่าบ้านเรามันไม่มีจดทะเบียนหัวคะแนนก็นั่นเองจริงๆต้องบรรจุในรัฐธรรมนูญนะต่อไปนี้หัวคะแนนต้องจดทะเบียนโดนยิงหมดเลยจะรู้ตัวง่ายตายหมดใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างก็ได้นะฮะในประเด็นของกัมพูชาเนี่ยมันเป็นประเทศซึ่งไม่เคยสงบนะครับแล้วไม่สงบทั้งจากข้างในและจากข้างนอกนะครับจากข้างในนี่หมายความว่าไม่เคยสามัคคีกลมเกลียวกันแย่งอำนาจกันมาโดยตลอดแล้วใครจะชนะเนี่ยก็คือดึงข้างนอกไปหนุนตัวเองนะฮะมันก็เลยไม่สงบแล้วทีนี้เวลาสู้กันนะฮะสู้กันเนี่ยมันก็เลยอิงแอบอยู่กับมหาอำนาจอยู่ตลอดเวลามันก็อยู่ที่ว่าห่วงเวลาไหนจะไปหาใครใช่ไหมครับอย่างกรณีของฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ได้แพลนไว้ล่วงหน้าหรอกว่าเขาจะต้องมายิงกับเราในวันนี้นะครับแต่มาถึงวันนี้ก็เพราะว่าอำนาจมันล้นกัมพูชาแล้วนะครับกำจัดทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วทีนี้ฉันไม่ได้นึกถึงตัวเองแล้วไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องชนะเจียซิมแบบไหนชนะเฮงสำลินยังไงเพราะสองคนนี้ก็แก่ไปหมดแล้วเขมรแดงก็สวามิภักดิ์ฉันแล้วเนี่ยใส่รองเท้าดาวเทียมล้มตายอยู่ชายแดนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเขมรแดงเขาไม่ได้สวามิภักดิ์นะครับแต่ก็คือหนึ่งเวลาลบก็ต้องลบให้ฉันเห็นไหมฮะเวลาตายเขาไม่เก็บศพให้นั่นแหละไม่ใช่ทหารของฉันเราไม่เห็น BSQ นะ BSQ เนี่ยแต่งตัวหล่อนะฮะแต่ถ้ารองเท้าฟองน้ำดาวเทียมเนี่ยมีแต่เขมรแดงซึ่งเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะเขาไม่รู้ได้ซ้ำว่าจะวางระเบิดไงเราถึงเห็นคลิปไงว่าสอน BSQ มาสอนว่าให้เองต้องกดตรงนี้นะตรงนี้มันสลักนะพอมันโดนระเบิดไทยก็วิ่งหนีเห็นไหมเนี่ยผมรออยู่ไอ้โทรศัพท์8เครื่องที่ยึดได้เนิน677นะอันนี้คือสำคัญเลยนะคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะแล้วล็อบบี้ยิสต์ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่ากัมพูชานี่อยู่กับโลกของการต่อสู้ด้วยกลไกของสากลมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งมันมีกลไกหนึ่งซึ่งไทยเรานี่แหละเป็นคนวางให้เขาก็ยิงกันมาตั้งกี่ชาติแล้วใช่ไหมล่ะบ้านพิษณุโลกตอนนั้นผมก็ทำข่าวการเมืองการทหารผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมฮะเราเนี่ยเป็นคนทำให้เขาหยุดยิงจนกลายเป็นวันที่23ตุลาปี1991ก็ลงนามกันเรียบร้อยแต่ประเทศไทยไม่ได้ไปนะนายกไม่ได้ไปมีแต่อินโดนีเซียอะไรไปเพราะอะไรเพราะเรายึดอำนาจกันอยู่ใช่ไหมล่ะฮะก็นั่นแหละฮะประเด็นมันก็เลยอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องล็อบบี้ยิสต์มันเป็นเรื่องปกติมาก
นะครับในเรื่องของสากล ครับ แม้กระทั่งเรื่องม้งนะเรื่องฝนเหลืองในเวียดนามอะไรพวกนี้มันมีหมดเลยคุณทินนะครับประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าไอ้ล็อบบี้ยิสเนี่ยเขาแพลนมาก็โดยฮุนเซนอยู่แล้ว ครับ พอมันผนวกว่ามันต้องใช้ มันก็เลยเอามาทำจริงไหมฮะเมื่อมันจ้างไว้แล้วก็โอเค สถานการณ์มันดำเนินมาถึงตรงนี้แล้ว แต่มันได้ผลหรือเปล่า อาจารย์มองว่าครั้งนี้มันได้ผลไหมฮะ มันอยู่ ในการ ที่ จ้างล็อบบี้เนี่ย ไม่ได้ฮะคุณเชื่อไหมล่ะ ใช่ไหม คือผมไม่เชื่อเพราะเรารู้ว่าความจริงคืออะไร นั่นแหละ แต่ชาวโลกข้างนอกที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองไทยหรือเขาก็ฟังจากแล้วโดยเฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดใช่ไหมอันวาอิบราฮิม ใช่ ออกมาพูดปุ๊บแล้วก็มีฝรั่งเศสหนุนสิ่งที่มาเลเซียพูดอีกอ้าวกลายเป็นว่าเอ๊ะตกลงมันข้อเท็จจริงมันคือกัมพูชาโดนรังแก คือโลกตอนนี้เนี่ยมันโปร่งใสนะครับ นะครับอย่างโดนัลด์ทรัมป์โทรศัพท์มาคุย ครับ ใช่ไหมบอกว่าฉันไม่ใช้มาตรการภาษีฟาดหัวเธอนะก็กลับไปสู่กัวลาลัมเปอร์แถลงการร่วมตรงนั้น แต่พอมาโพสต์ในเพจของตัวเองนะบอกว่าอุบัติเหตุอีกต่างหากทหารไทยเดินไปเหยียบไทยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันปิ้นป้อนไงพอมันปิ้นป้อนอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าโลกก็เห็นนะ แสดงว่าเราก็ต้องยืนหยัดในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง แล้วก็ประกาศออกไปเยอะ ตอน ๆ นี้ โดยกระทรวงการต่างประเทศที่อาจารย์ศิโรจน์พูด ประเทศไทยไม่ได้เพียงพำอันใด โอเค นะครับแล้วก็ wording ที่เราใช้มันก็ชัดเจนนะ โอเค ก็คือเราปกป้องอธิปไตยแล้วก็เราป้องกันไม่ให้มีการคุกคามมาสู่ความมั่นคงแห่งชาติ ได้ครับ เดี๋ยวเราขยายเพิ่มเติมนะฮะ แต่ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะบริษัท National Consulting Services ของนายโดนัลด์เบนเทนเนี่ยนะฮะคืออะไรคือเขาเปิดปฏิบัติการปิดล้อมประเทศไทยนะครับในเวทีโลกผ่าน 3 แนวทางก็คือแนวทางแรกปั่นหัวผู้นำโลก การสื่อสารต่อต้านผู้นำนะโดยอ้างว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ส่งหนังสือถึงผู้นำระดับโลก เช่นประธานาธิบดีของสหรัฐ ผู้นำของจีนผู้นำของยุโรปเลขาธิการสหประชาชาติและอื่นๆฮะเพื่อขอการสนับสนุนต่อท่าทีของกัมพูชานี่คือแนวทางที่ 1 แนวทางที่ 2 ครับก็คือกล่าวหาไทยในเวทีนานาชาติ โดยออกเอกสารระบุข้อความว่าไทยใช้กำลังฝ่ายเดียว ไทยขยายแนวรั้วลวดน้ำไทยขับไล่พลเรือนกัมพูชา ไทยละเมิด MOU 2000 ปี 2000 ก็คืออันนี้คือคริสต์ศักราชนะครับ ก็คือ MOU 43 นั่นเองนะฮะไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมมีการแนบภาพชาวบ้านที่อ้างว่าบาดเจ็บจากการปะทะนี่คือแนวทางที่ 2 ส่วนแนวทางที่ 3 ครับ คือบิดเบือนประวัติศาสตร์และกฎหมาย โดยใช้กลไกกฎหมายประวัติศาสตร์กดดันไทย โดยเอกสารพยายามอ้างสนธิสัญญา 1904 1907 คำวินิจฉัยศาลโลก MOU 2000 และอื่นๆ เพื่อสร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายละเมิดกัมพูชานะฮะและกัมพูชาเป็นฝ่ายถูกกระทำคราวนี้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดเดียว ตรวจสอบประวัติของนายโดนัลด์เอ็มเบนเทนคนนี้นะฮะคุณผู้ชม พบว่าเป็นถึงอดีตที่ปรึกษาอาวุโสประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งรัฐวอชิงตัน1 สมัย และดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกในวุฒิสภาแห่งรัฐวอชิงตันเป็นเวลา 20 ปีนะฮะ 20 ปีตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปี 2017 นะฮะ แสดงให้เห็นว่านายโดนัลด์เอ็มเบนเทนคนนี้นะครับน่าจะมีความสนิทชิดเชื้อกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ ใช่หรือไม่และอาจจะส่งผลต่อแอคชั่นของทรัมป์ในสถานการณ์ไทยกัมพูชาในครั้งนี้ที่เราตั้งข้อสงสัยมาโดยตลอด ใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์เจตอาจารย์สมฤทธิ์เราเคยพูดประเด็นนี้ทำไมดูไปดูมาทำไมสหรัฐเหมือนเข้าข้างกัมพูชายังไงก็ไม่รู้เอาแหละคุณผู้ชมสุดท้ายสุดนะฮะท่านพลเอกรังสีเคยมาในรายการถกไม่เถียงและเคยพูดให้ความเห็นบอกว่าไทยเหนือกว่าทั้งบกทั้งเรือทั้งอากาศและเศรษฐกิจนะครับฝ่ายตรงข้ามก็คือฮุนเซนกับกัมพูชาเนี่ยหลังชนฝาและสุดท้ายนะครับท่านพลเอกรังสีบอกว่าฮุนเซนจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อขอเจรจาด้วยตัวเอง 3 ท่านคิดยังไงกับประเด็นนี้พักสักครู่ช่วงหน้าถกไม่เถียงครับ ถ้าคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screenวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับกันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะอาจารย์สิโรจน์แล้วก็อาจารย์เจตนะครับคุณผู้ชมรับชมกันต่อเนื่องเดือนเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชาแน่นอนเรื่องของล็อบบี้นะก่อนที่ผมจะข้ามไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นว่าสุดท้ายสุดเนี่ยทั้ง3ท่านมองว่ามันจะจบอย่างไรกับสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับอาจารย์ทั้ง3ท่านคิดอย่างไรแต่ที่แน่ๆพลเอกรังสีมาในรายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้บอกว่ามันจะจบลงด้วยฮุนเซนมาขอเจรจาเองทั้ง3ท่านเห็นด้วยหรือเห็นต่างในประเด็นนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นสงครามข่าวสารอาจารย์ทรงฤทธิ์ขมวดให้ผมหน่อยครับว่าไทยเราควรจะต้องทำหนักกว่านี้มากกว่านี้และไปจ้างล็อบบี้เผลอๆอาจจะจ้างล็อบบี้ผมว่าเผื่อเราจ้างไปแล้วด้วยพูดอาจจะจ้างไปแล้วนะฮะแต่อาจจะจ้างไม่ถูกกลุ่มหรือเปล่าอาจารย์ทรงฤทธิ์มองไงฮะจะไปยังไงดีครับเรื่องของข่าวสารก่อนไม่ต้องจ้างแล้วพี่หรอก ไม่ต้อง จ้างผมก็ได้ โอเคทุกคนเซ็นได้อยู่คือประเด็นมันอย่างนี้นะครับก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนก่อนหน้านี้กัมพูชาเนี่ยไม่เคยแกร่งไม่เคยเดินด้วยตัวเองนะฮะอาศัยคนอื่นมาโดยตลอดนะฮะกิจการต่างประเทศก็จะใช้คือข้อดีของเขาก็คือว่ามันไม่ใช่ข้อดีสิข้อแย่ของเขาคือมีคุณเซนเป็นผู้นำซึ่งบ้าอำนาจนะครับพอบ้าอำนาจเสร็จปุ๊บรวบรัดทุกสิ่งทุกอย่างในมือเสร็จนะครับก็วางแผนวางอะไรไว้หมดแล้วนะฮะอย่างที่คุณทินอ่านเมื่อกี้ไอ้ลวดหนามเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่มีนะลวดหนามมันมีตอนนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะในบันทึกอันนั้นมันก็แค่การมาเติมก็คือว่าเมื่อจ้างไว้แล้วก็เอามาทำในห่วงที่มันมีปัญหาแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่ฮุนเซนพลอตไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเขาไม่คิดว่ามันจะยืดยาวนะครับแล้วมันพลาดก็คือว่าพอมันพลาดเสร็จปุ๊บมันถึงมีคลิปเสียงออกมานะพอมันคลิปเสียงออกมาปุ๊บไอ้พลอตต่างๆเนี่ยมันก็เลยลากยาวมานะฮะแล้วมันเป็นวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยด้วยซ้ำในสิ่งที่ฮุนเซนต้องการแต่มันพลาดนะครับไทยเราลุกไป2เรื่องแล้วก็เป็นสิ่งที่ไปผูกคอฮุนเซนอยู่ทุกวันนี้สแกมเมอร์แล้วก็ทุนระเบิด
ครับ อนุสัญญาออตตาวานะฮะอันนั้นคือสิ่งที่มันชัดเจนแล้วแล้วถือว่าไอการลงปฏิญญาที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยไทยบรรลุนะครับ ไทยบรรลุเพียงแต่ว่าพอมันเป็นล้อมฮุนเซนแล้วเนี่ยฮุนเซนมันจะแก้วิกฤตก็คือว่าพอมันเป็นวิกฤตส่วนตัวแล้วเนี่ยมันไม่ได้พร็อพได้ตั้งแต่ต้นต้องทำยังไงต้องทำยังไงและสิ่งที่มันวางไว้เนี่ยถ้าคุณทินย้อนไปดูสถิติในเรื่องของกำลังอาวุธนะฮะปี 2023 กัมพูชาอยู่อันดับ 111 ของโลก ครับ 2024 นะครับอยู่อันดับที่ 99 ของโลก ปัจจุบันนี้ 95 ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อย แต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่า1กำลังพลที่เพิ่มขึ้น ครับ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง BHQ แต่ BHQ เนี่ยไม่ต้องกลัวมันหรอกมันลบในเมืองนะฮะมันอยู่ในป่าไม่ได้นะครับก็อาจจะใช้โดรนอยู่ทุกวันนี้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้โดรนที่มันทรงประสิทธิภาพในการทำสงครามเนี่ยเขาไม่เคยซื้อมาก่อน ๆ ครับ นะครับมันมีแต่โดรนตรวจการที่ฮุนเซนเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาลักลอบ ครับ แล้วทำร้ายตัวเอง ครับ นะฮะแล้วห้ามคนอื่นใช้โดรน ครับ นะครับและที่เราเห็นเนี่ยมันมาใหม่นะครับมันก็คือโดรนทั่วๆไปแล้วเอาระเบิดมาติดเอาสายเทปพันๆแล้วหย่อนแล้วก็ให้มันลงเท่านั้นเองฮะมันไม่ได้น่ากลัวอันใดไม่มีการนำวิถี ครับ นะฮะแต่ไอสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบรอบแรกกรกฎาคมเราจะเห็น BM 21เรียงกันเป็นตับ ครับ นะฮะ10 คัน 10 ยูนิตและยิงเป็นชุดแต่ละชุดมัน 20 ลำกล้องใช่ไหม40 ลำกล้อง ถ้า 10 คันต่อกันเนี่ยมันคือ 400 นั่นคือรอบแรก แต่รอบนี้คุณทินเห็นไหมล่ะ ไม่ น้ เห็ อน ย ไม่เห็นเพราะว่ามันเรียนรู้แล้วไงว่า F16 เราหย่อนทีเดียวได้ 10 คันนะ ไปเลย เห็นระเบิดลงเนี่ยปุ๊บเรียบร้อยแล้ว 10 คัน มันก็เลยต้องเรียนรู้จากจุดนั้น เพราะมันไม่คิดว่ามันจะยื้อไง โอเค นะแต่พอมันยื้อก็เพราะว่า 2 เรื่องฮะก็คือสแกมเมอร์แล้วอนุสัญญาทุนระเบิดสังหารบุคคล นั่นแหละมันก็กลายเป็นล้อมฮุนเซนและทำยังไง มันก็ต้องกลับมาเกมเดิม ก็คือต้องพยายามให้ตัวเองเป็นเหยื่อเหมือนเดิม และพยายามที่จะดึงโลกเนี่ยมาช่วยตัวเองในฐานะที่เป็นเหยื่อ นะครับมันก็เข้าสมประโยชน์ตรงนั้น แต่ทีนี้มันจะสำเร็จหรือไม่นั่นแหละฮะโลกของข้อมูลข่าวสาร แต่ให้ผมมองนะ ฮะ เด็กเลี้ยงแกะเมื่อคุณโกหกตั้งแต่วันแรก โอเค อ่า ชัดเจน เด็กเลี้ยงแกะ The boy who cried wolf อาจารย์ศิโรจน์มองฮะเรื่องของการข้อมูลข่าวสารของเราต้องตอบโต้ในมุมไหน ผม คำถาม ว่า เดียวกันฮะเดี๋ยวให้อาจารย์เจตตบท้าย คือวันนี้เราเข้าสู่ภาวะ information warfare แล้วนะครับการที่กัมพูชามี lobbyist นะครับแล้วก็ agenda ที่มีเนี่ยผมคิดว่ามันคือการสร้าง narrative ที่เป็นระบบนะครับเรื่องของการกล่าวหาว่าไทยเป็นที่ลุกรานนะครับ ครับ กล่าวว่าไทยใช้ทุ่นระเบิด ครับ กล่าวว่าไทยเป็นประเทศใหญ่ที่รังแกเนี่ยผมว่าเราเห็นความคงเส้นคงวาของเรื่องเล่า ครับ ที่กัมพูชาใช้ผ่านกระบวนการ lobbyist เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เราเข้าสู่ภาวะสงครามข้อมูลข่าวสารนะครับจะตอบโต้ยังไงผมเท่าที่ผมทราบไทยก็มีกระบวนการแบบนี้เหมือนกัน ครับ นะครับเพียงแต่ว่าโอเคเขาจะเปิดเผยอะไรผมไม่รู้แต่ว่าไทยก็มีกระบวนการแบบนี้เหมือนกัน ที่จะเข้าถึงผู้นำระดับสูงของสหรัฐอเมริกา แล้วผมคิดว่าเราเข้าถึงได้มากกว่า เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเออร์เลอร์ในยุคของทรัมป์นะครับที่ตัวคุณมาเน็ตความที่เขาเคยเรียนเวสต์พอยต์นะครับเขามีช่องทางพิเศษมากขึ้นนะครับการที่เขาได้บริษัทล็อบบี้ยิสต์กลุ่มนี้ซึ่งมันมีความใกล้ชิดกับริพับลิกันเนี่ยมันทำให้เขาได้เปรียบมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็ต้องไปตัดตรงจุดนี้นะครับก็คือว่า จะทำยังไงให้เราได้ล็อบบี้ยิสที่มันตรงนะครับกับสายทรัมป์ให้ได้มากกว่านี้ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สถานทูตไทยในอเมริกาจะต้องหาทางทำนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำอยู่แล้ว ทีนี้ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าในภาพใหญ่เนี่ยนะครับเราก็ต้องสื่อสารกับชาวโลกแหละครับว่าสถานการณ์ทั้งหมดในความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยประเทศไทยเหมือนรถยนต์กัมพูชาเหมือนเด็กแว้นนะครับที่ขับรถมาปาดหน้ารถยนต์แล้วก็บอกว่ารถยนต์เป็นคนไปชนเด็กแว้นเพื่อเรียกร้องนะครับตังค์เรียกร้องเรื่องราวต่างๆ ผมคิดว่าวันนี้ต้องทำให้โลกเห็นภาพแบบนี้ว่ากัมพูชาเหมือนเด็กแว้นไม่ได้เปรียบเทียบว่าเด็กแว้นเป็นคนไม่ดีนะครับแต่เด็กแว้นโกรธแต่ว่าเปรียบเทียบเห็นภาพแบบนี้ว่ากัมพูชาเนี่ยเหมือนเด็กแว้นที่อาจจะเมานะครับเล่นยามันหนักแล้วก็พอเห็นรถผ่านมากูขับชนเลยเพราะตัวเองไม่มีสติแล้วแล้วก็บอกทุกคนว่าผมเป็นมอเตอร์ไซค์ผมถูกรถเก่งรังแก ผมเป็น เรา เหยื่อ ใช่เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นรถใหญ่แล้วก็ต้องสื่อสารกับชาวโลกว่าเปิดคลิปให้ดูโชว์หลักฐานให้หนักว่าเราไม่ได้เป็นคนรังแก แล้ววันนี้ผมว่าข้อมูลทั้งหมดมันชัดแล้วว่าอนุสัญญาออตตาวานะครับทุ่นระเบิดกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาวางในเขตไทยแล้วเหตุผลที่เข้ามาลุกล้ำวางเนี่ยมันเลอะเทอะมันมาจากความเพี้ยนนะครับ
ของทหารหน้างานกัมพูชาที่คิดว่าต้องวางเข้ามาในเขตไทยเพราะถ้าไม่วางในเขตไทยเดี๋ยวไทยเข้าไปในเขตกัมพูชามันบ้าไงครับคือปัญหาความนี้คือมันบ้าข้างของไอ้พวกทหารแนวหน้าของกัมพูชามันลบจนเลอะอะนะครับที่มันคิดว่าต้องวางทุ่นระเบิดในเขตไทยไม่งั้นไทยจะเข้าไปเขตมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมา โอเค ได้ครับอาจารย์เจตผมนิดนึงนะฮะพอดีอาจารย์ปณิธานวัฒนาไวยากรณ์ท่านก็แนะนำว่านะให้ข่าวบอกว่าไปจ้างบริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับลูกเขยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยเจเรดคูชเนอร์ลูกเขยเลยแล้วบอกเนี่ยถึงตัวแน่นอนแต่อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงนะ ผม แต่ เสริมอีกทีหนึ่ง นิดเดียว ไทยมีตัวช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวช่วย คุณทักษิณชินวัตร อ๋อ คุณทักษิณชินวัตรเขาชอบบอกว่าเขากว้างขวางเขาสนิทกับทรัมป์คุณแพทองทานก็ชอบพูดว่าพ่อเนี่ยรู้จักกับทรัมป์นะครับเคยกินข้าวกับทรัมป์เชิญไปกินข้าวที่บ้านเพราะฉะนั้นให้คุณทักษิณไปเจรจากับทรัมป์เลย อาจารย์เจตคิดว่าไงประเด็นนี้แต่นั้นโอเคเรื่องหนึ่งของคุณทักษิณเดี๋ยววางไว้ก่อนนะแต่เจเรดคูชเนอร์ที่เป็นลูกเขยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปจ้างเขาเลยเป็นล็อบบี้เพื่อที่จะเข้าถึงนี่คืออาจารย์ปณิธานตั้งเป็นคำถามว่าเราทำอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์คิดไงฮะ มันทำได้แต่อย่าไปทำ อ้าวทำไมฮะ คือเรื่องล็อบบี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมันใช้ในทางที่เหมาะที่ควรนะครับหรืออาจจะล้นไปบ้าง แต่ว่ามันอยู่ในฐานที่การเมืองของสหรัฐอเมริกายอมรับกันได้ เวลาใช้กับชนชาวโลก ใช้ในระดับที่ไม่ได้ไปล่วงล้ำก้ำเกิน ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรชนชาวโลกอื่น นอกเหนือจากชนอเมริกันไอ้แบบนี้ก็พอคุยกันได้ แต่ใช้ในลักษณะที่กัมพูชาใช้เนี่ยมันใช้แบบไม่ดีเลวชั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันไม่ดีเลวชั่ว เราอยากเป็นคนไม่ดีเลวชั่วแบบมันเหรอครับเราไม่อยากเป็นเพราะฉะนั้นอย่าไปทำสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกอาจารย์ศิโรจน์พูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรานำเสนออยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีสิ่งที่ควรระวังอยู่อย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อจนกลายเป็นพื้นที่ทำสงครามตัวแทนคุณทินถ้ามันกลายเป็นพื้นที่ทำสงครามตัวแทนนะขนาดรัสเซียว่าแน่ๆเนี่ยนะเกิดสงครามตัวแทนเขาบอกว่ายังไง3 วันเอายูเครนอยู่ถูกไหมครับบุกยึดเมืองเคียฟได้แน่นอนถูกไหมนี่มันกี่ปีมาแล้วเพราะอะไรเพราะมันสงครามตัวแทนแล้วอย่าไปดูถูกสหรัฐอเมริกาจีนฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ดูถูกไม่ได้ประเทศพวกนี้เนี่ยมันเคยเป็นมหาอำนาจอันที่สองมันไม่มีทางไว้ใจใครได้ต่อให้ไม่มีเรื่องของการล็อบบี้ก็ตามนะจีนก็ไว้ใจไม่ได้อเมริกาก็ไว้ใจไม่ได้เราต้องนึกคิดอย่างนี้ว่าในตอนที่มีฝรั่งเศสมีอังกฤษไอ้ฝรั่งเศสกับอังกฤษมันก็อยากได้เราถูกไหมท้ายที่สุดรัชกาลรัชกาลที่ 5ต้องทรงไปแสวงความร่วมมือในที่อื่นตอนนั้นไม่มีไอ้สันนิบาตชาติก็ไม่มีถูกไหมสหประชาชาติก็ไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันต้องไปใช้บรรดาสิ่งเหล่านั้นคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยรัสเซียก็อยู่ถูกไหมรัสเซียเคยเป็นมหามิตรเราและเท่าที่ได้รับทราบรัสเซียก็ยังเป็นมหามิตรกับเราอยู่นะยังไม่เห็นรัสเซียทำร้ายเลยนอกจากว่ามีคนไม่ดีของรัสเซียจำนวนหนึ่งไอ้พวกรัสเซียเทาไอ้พวกรัสเซียดำก็เข้ามาทำลายบ้านเมืองไทยอยู่พอสมควรมันก็ต้องดึงพวกนี้มาแล้วผ่านคณะมนตรีความมั่นคงนะผ่านสำนักงานข้าหลวงสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติถูกไหมแล้วเราทำไมไม่ผ่านกลไกหลายอย่างของสหประชาชาติไปทางนี้ถูกไหมรวมถึงท้ายที่สุดคุณทินสุดท้ายคือบรรดาประเทศอื่นๆในโลกนี้เขามีตั้งเท่าไหร่ลาตินอเมริกาอยู่ไหนแอฟริกาอยู่ที่ใดถูกไหมประเทศเอเชียอื่นล่ะถูกไหมมันก็ต้องดึงทั้งหมดมามันจะไปมีแค่จีนแค่อเมริกาได้ยังไงล่ะโอเคนี่คุณผู้ชมครับมันมีประเด็นหนึ่งเดี๋ยวผมขอเชิญทั้ง3ท่านพูดคุยกันต่อนะครับคือมีข่าวว่าทหารกัมพูชาสามารถที่จะจับทหารไทยได้2 นายทหารไทยหนีทัพข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร และยังมีข้อมูลด้วยนะครับว่าเริ่มใช้ AI ในการสร้างภาพขึ้นมาเพื่อที่จะตบตาหลอกคนไทยแล้วนะฮะนี่คือกัมพูชานะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับไปตามครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมอยู่กับอาจารย์เจตอาจารย์ศิโรจน์นะครับและอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะวันนี้เองมีการอัปเดตนะฮะที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาท่านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริหรือว่าเสเม่นนะฮะโฆษกของกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกขณะนี้พบข้อมูลว่าฝ่ายกัมพูชาได้จ้างล็อบบี้ใช่ไหมฮะเป็นชาวต่างชาติที่เราเป็นข่าวไปแล้วนะครับเพื่อสร้างภาพให้ประชาคมโลกหันมาสนใจสถานการณ์ของกัมพูชาว่าถูกไทยโจมตีซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะฝ่ายกัมพูชายังคงใช้อาวุธหนักโจมตีเข้าไปที่พื้นที่ของอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ทำให้กำลังพลเสียชีวิตเพิ่มอีก1 นายทำให้ยอดรวมล่าสุดนี้นะครับมีกำลังพลเสียชีวิตจากเหตุการณ์รวมทั้งสิ้นเนี่ย17 นายแล้วนะครับอาจารย์น้ำสารท่านคุณผู้ชมครับมีอีกประเด็นหนึ่งคือมี Facebook รายหนึ่งครับเขาอ้างว่าสามารถจับกลุ่มทหารหนีทัพจากไทยได้2 นายมีภาพไหมฮะขึ้นมาฮะ2 นายเขาบอกเนี่ยเป็นทหารไทยหนีทัพ2 นายซึ่งท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงคุณผู้ชมครับข้อเท็จจริงคือทหารกัมพูชา2 นายครับเป็นทหารกัมพูชา เป็นฝ่ายหนีทัพเอง ซึ่งพวกเขาละทิ้งฐานที่มั่นแล้วก็ถอดเครื่องแบบทหารทิ้งก่อนที่จะสวมชุดพลเรือนที่พวกเขาเตรียมเอาไว้หนีกลับ และถูกพวกเดียวกันจับในเวลาต่อมาฮะและยังมีข่าวล่าสุดอีกคุณผู้ชมครับบอกว่ามีชาวกัมพูชาใช้เครื่องมือ AI เป็นเจมินายนะฮะสร้างภาพขึ้นมามีการเปลี่ยนธงชาติไทยนะที่ปราสาทตาควายให้เป็นธงชาติกัมพูชานะครับแต่มันมีร่องรอยว่านี่คือใช้ AI ไปดูภาพในออนไลน์แล้วมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ ครับผม ทีวีจบลงแล้วนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ครับ อย่าลืมนะฮะ ขอบคุณครับ ไปตามกันต่อครับ YouTube ในเทโรดิจิทัลนะฮะ Facebook ถงไปเถียง Facebook เสีย7 SD News นะครับรวมถึงอาจารย์ศิโรจน์มีคนเขาบอกว่ามีคนพยายามจ้างอาจารย์ 20,000 บาทต่อวันให้ด่าส้มพักส้มจริงหรือเปล่า เรื่องปี ติดตาม 66นะแล้ว ในออนไลน์ครับสวัสดีครับ
กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงช่วงของออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับตามกันเข้ามานะฮะยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์เจตนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ครับเราเปิดโบสถ์นะฮะเราถามท่านนะครับว่าในสงครามข้อมูลข่าวสารคุณคิดว่าใครกุมความได้เปรียบมากกว่ากันไทยกัมพูชาหรือไม่แน่ใจนะฮะช่วยกันโหวตเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ 5,000 กว่าโหวตนะครับขอให้จบที่สัก10,000 โหวตในวันนี้นะครับแน่นอน 3 ท่านต้องมาวิเคราะห์เรื่องของไทยกัมพูชาเพื่อที่จะให้เรารู้เท่าทัน แล้วเราคงไม่ได้มาเปิดเผยหรอกครับว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงเพียงแต่ว่าเราก็คงวิเคราะห์กันแล้วก็แนะนำไปนะแล้วก็หลายท่านก็รออาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับพูดถึงเรื่องของกัมพูชาเพราะเขาอินไซต์จูซี่อยากรู้เหลือเกิน ว่ากัมพูชาตอนนี้มันอยู่ในสถานะอะไรกันแน่ ไปไม่ถูกแล้วใช่หรือไม่จนตรอกแล้วใช่หรือไม่แต่ที่แน่ๆคุณเซนโปรดักชั่นก็ยังมีอยู่นะอาจารย์ทรงฤทธิ์เขาสร้างเรื่องสร้างเฟกนิวส์ตลอดเวลานะอาจารย์แต่มันก็แผ่วลงเยอะนะฮะแผ่วลงเยอะปกติเนี่ยจะมีโปสเตอร์ออกมาเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน นะฮะโปสเตอร์ก็คือจะเชิดชูคนนั้นเชิดชูคนดีนะถ้าเราไปมอนิเตอร์ตอนนี้เนี่ยก็คือตระกูลฮุนตอนนี้ทำอยู่2เรื่องครับนะครับก็คือฮุนเซนยังบัญชาการอยู่ที่ห้องบัญชาการโอเคส่วนทั้งภรรยาทั้งลูกทั้งหลานมาแพ็คของส่งมาแนวหน้าแต่ว่าก็ถ่ายทอดในความเมตตาปราณีของท่านหญิงใหญ่บุญราณีนะครับบริจาคเงินส่วนตัวมาแล้วในภาษาคแมร์เขาเขียนว่า 21,000 คือ $ก็คือ 210,000 นะครับแต่พอแปลมาในพนมเปญโพสต์แล้วก็ Fresh News บอกว่า21 ล้าน US ดอลลาร์ขนาดตัวเลขมันยังอัพได้นะจาก 210,000 เป็น 21 ล้านดอลลาร์โอ้โหเห็นไหมอัพเวลขนาดนั้นเลยอัพขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ท่านหญิงก็เดินแผ่วๆไปก็ไปลงนั่งฮุนมานาก็นั่งข้างๆแม่แล้วก็หลานๆนะก็มาช่วยกันแพ็คใส่นี่ใช่ไหมครับภาพนี้ใช่ไหมอาจารย์นั่นแหละแบบนี้ใช่ไหมแพ็คของใส่นั่นแหละฮะก็คือของที่บริจาคเงินมานั่นแหละเจียดเงินส่วนตัวมานะครับคือกัมพูชาเนี่ยเขาถ้ากัมพูชานับเลขจริงๆเนี่ยเขานับได้ถึงแค่29นะฮะ29ทำไมสมัยก่อนมันนับได้แค่นั้นแต่พอมันมากกว่า29เนี่ยปกตินะถ้าเป็น10ก็คือดอก20ก็คือมะเพย29ก็คือมะเพยปำบวน29พอ30มา3ซับ4ซับ5ซับ6ซับ7ซับนั่นแหละฮะนี่คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์จริงๆมีเวลาค่อยว่ากันแต่เอาเป็นว่าการนับเลขน้อยๆเนี่ยมันก็คือการจัดชุมชนให้เล็กๆเพื่อปกครองง่ายนะครับไม่ให้เป็นชุมชนใหญ่ก็คือแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆ29นะครับนี่คือวิธีของเขานะฮะก็หลักมากกว่านั้น100ก็มวย100ถ้า100ก็มวย100พันก็ปอนจริงๆก็พันนั่นแหละหมื่นก็คือหมื่นแสนก็เนี่ยฮุนเซนเนี่ยจริงๆชื่อฮุนแสนไม่ใช่เซนนะฮะนายแสนนายแสนเราเรียกเขานายแสนก็ไม่ผิดนะฮุนแสนเนี่ยแหละฮุนแสนร้านก็เรียนก็ร้านเหมือนกันนั่นแหละฮะก็คือหลักการนับเลขเนี่ยคือจากอยุธยาทั้งหมดเลยตั้งแต่30ขึ้นมานะครับเพราะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือไม่ต้องไปกังวลว่าทำไมเขาบอกว่าเราเคลมนั้นเคลมนี้มาไม่ใช่ฮะมันกลับกันนะฮะหรือแม้กระทั่งเนี่ยยิงกันมากี่วันแล้วเนี่ย6-7-8 วันใช่ไหม9 วันแล้ว8-9 วันเนี่ยที่เขาบอกตัวเลขนะฮะที่ถ่ายรูปออกมาเห็นไหมภาพที่มีรถถังและทหารไทยนอนกันเป็นไอ้โปสเตอร์ภาพเนี่ยเขาบอกว่าณวันนี้ทหารไทยตายแล้วเป็นพันเขากล้าพูดขนาดนั้นกัมพูชาตายแค่10เขาเข้าใจอะไรผิดป่ะเนี่ยก็มันพูดตรงข้ามไงก็คือมันตายพันเราตาย10ก็นั่นแหละฮะวิธีของกัมพูชาก็คือมันเฟกไงผมถึงบอกว่าเมื่อเราเจอไอ้พวกเด็กเลี้ยงแกะแล้วเนี่ยอย่าไปสนใจมันนะครับเราเนี่ยใช้หลักของมาตรฐานอย่างที่อาจารย์เจตพูดนะฮะเราไม่จำเป็นต้องจ้างล็อบบี้ยิสต์เรามีความสามารถพอ
นะครับในเรื่องข้อมูลข่าวสารในการที่จะให้ข้อมูลกับชาวโลกนะครับซึ่งเราก็ได้พิสูจน์แล้วนะฮะอย่างเวลาเราไปแถลงที่ UN อะไรพวกเนี้ยพิสูจน์แล้วแม้กระทั่งท่านศรีหศักดิ์ไปเดี๋ยวต้องยกนิ้วให้นะครับแล้ว ใช่ แล้วรอบล่าสุดในยเรื่องทุ่นระเบิดเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะกัมพูชาเนี่ยเขาประท้วงนะแต่ประท้วงไงมันก็เอาไม่อยู่เพราะอะไรเพราะว่าถึงคุณประท้วงแต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อเพราะส่งรายงานมาถึงคุณเซ็นไม่ทันคุณเซ็นก็ไม่รู้จะสั่งยังไง ซิงเกิลคอมแมนด์ก็ไม่รู้จะ นั่นแหละ พอ นั่นแหละ พอซิงเกิลคอมแมนด์ไม่สั่งลงมาอ้าวข้างล่างก็ไปไม่ถูก นั่นแหละ อะไร ฮะ ก็ต้องถาม วิธีนะฮะวิธีก็คือว่าหนึ่งนะครับก็เห็นด้วยนะที่บอกว่ากัมพูชาต้องเป็นฝ่ายเสนอหยุดยิงเองนะครับอันนี้เห็นด้วยชัดเจนนะครับบอกว่าเราหยุดยิงแล้วนะคำว่าหยุดยิงนี่หมายความว่าคุณต้องหยุดจริงๆนะครับไอBM 21เนี่ยไม่ใช่ยิงจนตอนกลางคืนมายันสว่างอะไรเงี้ยนั่นมันคือไม่ได้หยุดนะครับอันที่สองก็คือไอ้พวกยิงยั่วยุปุ๊บอะไรพวกนี้ก็ต้องหยุดจริงๆนะครับแล้วการเคลื่อนกำลังพลมาล้อมเพื่อที่จะเอาคืนภูมะเขือเนิน350เนิน500เนิน677อะไรพวกนี้คุณก็ต้องหยุดจริงๆนะครับมันถึงจะเป็นการพิสูจน์ว่านั่นแหละไทยถึงจะบอกว่าโอเคคุณไม่คุกคามเราแล้วไม่คุกคามก็คือนั่นแหละฮะมันก็ไปถึงข้อเสนอของจีนแถลงเมื่อวานชัดเจนมากสาเหตุว่าทำไมจีนถึงออกครั้งที่สองแล้วนะจีน ใช่ ออกแถล จีน งครั้งที่ จีน ส มองมาแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยไม่เกิดประโยชน์นะครับคำพูดไม่มีอะไรเลยนะครับจะเอาภาษีมาฟาดหัวคนอื่นอยู่ตลอดเวลาคุณไม่ได้มีมาตรฐานสากลอันใดจีนถึงอยู่ไม่ได้นะครับเพราะผลกระทบมันไม่ได้เกิดแค่ไทยกับกัมพูชามันเกิดกับอาเซียนด้วยและจีนคือหุ้นส่วนใหญ่ที่สุดนะครับในอาเซียนเขาก็เดือดร้อนนะไม่ใช่ไม่เดือดร้อนแล้วก็ลงทุนในกัมพูชาคืออันดับหนึ่งนะครับทุนสะสมของจีนในกัมพูชาทุกวันนี้เกือบ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ธรรมดาแสดงว่าถ้าจีนพูดโอกาสที่กัมพูชาจะหยุดคือเรื่องนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะอาจารย์เจตอาจารย์ศิโรจน์คุณผู้ชมเราไม่ได้เป็นคนเริ่มนะใช่ ไอ้คนเริ่มคือกัมพูชาถูกต้องไหม ใช่ ก็เขาไม่หยุดแต่ถ้าสมมติพี่ใหญ่จีนออกมาบอกไอ้นี่ครั้งที่สองแล้วนะเขาออกมาแถลงครั้งที่สองแล้วนะทุบโต๊ะแล้วนะบอกเฮ้ยยังไงนั่นหมายความว่าถ้าพี่จีนออกมากัมพูชาหยุดมันก็จะดีขึ้นถูกต้องไหมฮะจริงๆข่าววงในมันมาอย่างนี้คุณทินฮุนเซนนั่นแหละเป็นคนขอให้จีนออกมาเพื่อที่จะหาทางลงแล้วจีนให้มาคุยกับไทยสักในฐานะไทยจีนใช่อื่นไกลครอบครัวเดียวกันนะครับคำว่าหุ้นส่วนกับคำว่าครอบครัวเดียวกันมันต่างกันอยู่นะคุณทินใช่นะหุ้นส่วนก็คือถ้าคุณเจ๊งฉันก็ไม่ร่วมกับเดี๋ยวคุณแล้วแต่ครอบครัวเดียวกันเนี่ยคุณจะทำร้ายกันนะฮะหรือผมยกตัวอย่างนี้ก็ได้บางคนคือเราเห็นข่าวในลักษณะเสี่ยมเนี่ยมันมีเยอะนะครับตอนเรายึดไอ้ระบบต้านรถถังเนี่ยเราก็ด่าจีนแหละโดยที่ไม่ย้อนกลับไปว่าเขาให้กันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วจีนเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาเป็นกุลุตนะฮะเขาให้มาเพื่อก่อนที่คุณจะมีเอาไปฝึกก่อนไอ้ที่เรายึดได้เนี่ยคือมันละเมิดนะมันเอามาใช้ยิงจริงแทนที่มันจะไว้ฝึกใช่ไหมครับมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะครับแล้ว BM 21เนี่ยมันก็คือล็อตสุดท้ายมันคือเทคโนโลยีปืนใหญ่รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับทุกวันนี้มันขึ้นระดับ5ระดับ6อะไรหมดแล้วเนี่ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยจีนเขาออกมาเนี่ยก็คือเขาหนักแน่นแหละนะครับหนักแน่นก็คือหนึ่งแหละเขาคุยกับไทยได้โดยที่เขาไม่ต้องเอาเรื่องภาษีอะไรมาฟาดหัวเหมือนโดนัลด์ทรัมป์นะครับส่วนจีนเนี่ยกับกัมพูชาไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมเขาถึงมีฐานทัพนะฮะอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนนะฮะทุกวันนี้ของอเมริกาไม่เหลือแล้วนะครับ M16 ไม่มีนะฮะนะครับมีแต่อาวุธที่มาจากจีนล้วนๆนะฮะรถถังเนี่ยก็ซ่อมโดยจีนนะครับ BM 21ก็จีนแล้วก็ระบบไอ้ขีปนาวุธที่มีอยู่เนี่ยที่เราเรียกว่าไอ้ PSL 03เนี่ยมันก็เทคโนโลยีเดียวกันกับไอ้รหัสดีในบ้านเราใช่ไหมแต่เราต่างตรงไหนผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ที่กัมพูชาได้ไปเนี่ยคือคุณได้ไปเป็นเซตเฉยๆนะครับแต่มันก็ยังมีการป้อนรหัสยิงที่ยิงไม่ได้ทุกวันนี้เพราะว่ารหัสคุณไม่ครบเพราะว่าจีนก็ต้องถามจะเอาไปยิงไหนมายิงครอบครัวฉันจะให้ยิงไหมล่ะนี่คือข้อหนึ่งข้อที่สองนะฮะเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยไทยเราได้มาเนี่ยคือประเทศไทยได้เทคโนโลยีมาและเราผลิตได้จีนต้องซื้อมาแล้วขอยิง
เราได้มาเนี่ยเราผลิตได้แล้วเห็นไหมมันต่างกันไหมล่ะนี่แหละคือมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้ากระแสมาจากล็อบบี้ยิสต์มันด่าจีนอยู่แล้วนะครับมันด่าเอียงและอะไรเนี่ยสารพัดเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งผมพูดเนี่ยก็เอาละซูฮกจีนจังโนอะไรเงี้ย ก็มีอันเนี้ยโปรจีนเดี๋ยวจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์เจตอาจารย์ศิโรจน์ ทั้งที่เรื่องแม่น้ำโขงเรื่องอะไรสารพัดที่จีนเอาเปรียบเนี่ยผมก็ด่าอยู่ทุกวันนะครับนั่นนะฮะคือมันวิชาการอิสระเนี่ยมันไม่ต้องไปเอง เอางี้สุดท้ายสุดเราดูที่ผลลัพธ์ ใช่ เราดูที่ปลายทางว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ทางชายแดนที่เขาต้องอพยพ 3-4 แสนคนโดยที่ไม่มีที่อยู่แบบอุ่นใจใช่ไหมครับเราทหารน้องๆพี่ๆที่จะต้องไปอยู่ชายแดน อันนั้นคือปลายทางคือผลลัพธ์คือพวกเขาจะต้องไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อันนั้นคือปลายทางที่เรามอง ส่วนเราจะไปถึงตรงนั้นอย่างไร อันนี้มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับเราก็แบ่งปันคุยกันได้ถกกันได้แต่สุดท้ายเรามองที่ปลายทางว่ามันจะต้องสงบแบบสงบจริงๆนะฮะคราวนี้หนึ่งในสมการเดี๋ยวจะเรียนถามอาจารย์เจอาจารย์ศิโรจน์หนึ่งในสมการคือจีนที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่ามีโอกาสเพราะจีนบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฝั่งหนึ่งคือหุ้นส่วนทางอะไรก็แล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งคือครอบครัวมันจะไม่มีคำว่าจงไทยอีจาชินนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันสำคัญถูกต้องไหมฮะใช่เราก็ต้องรอดูว่าพี่จีนออกมาทุบโต๊ะแบบนี้ปึ้งบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้สองคนนี้หยุดนะขอให้ใช้ความอดทนอดกลั้นแล้วก็หยุดนะมันจะนำพาไปสู่ปลายทางที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าถูกต้องไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ตั้งไว้เป็นคำถามนักวิชาการก่อนที่จะไปอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์เจตมองไอ้ประเด็นนี้ผมสนใจประเด็นนี้ว่าแต่อาจารย์เจตเมื่อกี้จะพูดแหละเราไว้ใจใครไม่ได้เลยแหละก็เข้าใจนึกออกว่าเราจะไปไว้ใจเต็มที่กับคนทุกคนก็ไม่ควรแต่ในสมการเนี่ยฮะที่มีจีนออกมาบอก2ประเทศใจเย็นนะหยุดนะยุตินะจะมีผลไหมคือให้สภาพความจริงพิสูจน์นับให้การกระทำเป็นเครื่องระบุนะว่าใครจริงใจต่อใครใครไม่จริงใจต่อใครเพราะว่าอย่าลืมว่าครอบครัวในโลกนี้เนี่ยฆ่ากันตายมากมายเลยนะโอเคถูกไหมครับแบ่งปันกันได้ฮะคุยกันได้คนที่ไม่รู้จักกันเลยเดินเจอกันบนท้องถนนกลับเกื้อกูลกันประเทศที่บอกว่าเป็นมหามิตรสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมนะว่า5ประเทศรัสเซียจีนอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเป็นมหามิตรต่อกันนะเป็น allies ถูกไหมเป็นสัมพันธมิตรถูกไหมประเทศที่เป็น axis คือพวกประเทศที่เป็นอักษะญี่ปุ่นใช่ไหมครับพวกอิตาลีฮังการีอะไรพวกนี้ถามว่าทุกวันนี้ประเทศอย่างญี่ปุ่นอิตาลีฮังการีเคยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับไทยหรือไม่เคยเอารัดเอาเปรียบอะไรไทยไหมรัสเซียผมถึงได้บอกรัสเซียก็ยังไม่เห็นอะไรนะนอกจากปล่อยคนของเขามาบ้างแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจไงมันก็อาจจะหนีมาหรือว่าอะไรจีนอย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ก็พูดนะจีนจริงๆเอาเปรียบทางการค้าของเราก็เยอะนะเอาเปรียบเรื่องน้ำโค้งน้ำอะไรก็เยอะแยะแต่เอาเราเรื่องพวกนั้นเอาไว้ก่อนนะอเมริกากดดันเราคุกคามเราเรียกร้องนั้นเรียกร้องนี้ก็เยอะถูกไหมครับฝรั่งเศสไปช่วยกัมพูชามาตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกไหมอังกฤษก็เดิมทีก็อยากจะได้เราทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าให้สภาพความจริงมันพิสูจน์ให้การกระทำมันระบุเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูว่าจีนตกลงจริงใจกับเราหรือเปล่าเพราะจีนก็ไม่ใช่ไม่มีผลประโยชน์อะไรในกัมพูชานะก็ตรงกันอย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดสหรัฐอเมริกาก็ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์อะไรในกัมพูชานะท้ายที่สุดผมว่าข้อที่สำคัญมากนะความสามัคคีภายในประเทศเราอะความสามัคคีภายในกัมพูชาเนี่ยมีนะครับกัมพูชาสามัคคีกันด่าเราไม่ว่าเขาจะคิดว่าเราถูกหรือเราผิดนะเขาก็สามัคคีกันด่าแต่ในประเทศเราเนี่ยสามัคคีแตกสามัคคีกันไอ้พวกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าพวกมึงนี่ไปก่อให้เกิดศัตรูไอ้พวกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าซัดมันเต็มเหนียวเลยยึดพนมเปญเลยถูกไหมถ้าเราไปย้อนสมัยโบราณนะถ้าเราแตกความสามัคคีกันแบบนี้ไปย้อนสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะแตกความสามัคคีปั๊บท่านไล่ฆ่าไอ้พวกชนที่มันแตกความสามัคคีหมดเลยนะไม่งั้นเอาไม่อยู่สมัยพระเจ้าตากทำไมแต่ละกลุ่มแต่ละเหล่าเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินไล่ฆ่าทุกกลุ่มทุกเหล่าเลยก็เพราะเหตุแบบเนี้ยไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยนะมันแพ้ใครทีไรมันแพ้เพราะแตกความสามัคคีกันหมดแต่บังเอิญว่าข้อที่แตกต่างกับยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมันไล่ฆ่าไอ้พวกแตกความสามัคคีกันทิ้งไม่ได้ไม่งั้นมันต้องไล่ฆ่าไอ้พวกนี้ทิ้งมันถึงจะจบเรื่องได้ตอนที่สมเด็จพระนเรศวรจัดการกับพญาละแวกได้เนี่ยพอไล่ฆ่าไอ้พวกไทยแตกสามัคคีหมดอันนั้นคือประวัติศาสตร์คืออดีตก็ถึงได้บอกไงแต่วันนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะสื่อให้เห็นว่าถ้าเราแตกสามัคคีมันก็แน่นอนโอเค
คือนึกออกไหมว่าก็กัมพูชาก็สามัคคีกันด่าเรา โอเค ได้ โอเค จะถูกผิดดีเลวก็แล้วแต่เรานี่มันแตกสามัคคีกันเอง เราสามัคคีกันด่ากันเองอย่างเงี้ย ไม่ใช่สามัคคีกันด่ากันเองมันแตกความสามัคคีกันหมดอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ต้องระวังนะครับ ผมว่าที่จันทรงฤทธิ์ตอบคุณทินเมื่อตอนที่ถามตอนในรายการโทรทัศน์อะว่าสิ่งที่กัมพูชาทำทั้งหมดได้ผลหรือไม่ ผมว่าได้ผลพอประมาณนะครับ ทั่วโลกเขาก็ไม่ได้ว่าเห็นว่าไทยเป็นฝ่ายถูกหมดนะจำนวนมากเขาก็เห็นว่าไทยผิด ใช่ครับ แต่ได้ผลมากเลยในประเทศไทย คือคนจำนวนหนึ่งด่ากันเอง แล้วบอกว่ารัฐไทยและประชาชนคนไทยเนี่ยมันบ้าบอแล้ว ไปสู้กับกัมพูชาแบบเนี้ยมึงจะยิ่งสู้จนจบมึงไม่มีวันจบหรอก ครับ นี่แหละได้ผลมากเลยนะ เราควรสามัคคีกันคีย์เวิร์ด เราต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้ โอเค ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะชนะศึกนี้ยังไง อาจารย์ศิโรจน์เห็นยังไงฮะในประเด็นนี้ เรื่องอะไรครับ จีนฮะจีนเอาจีนก่อน หลายเรื่อง เอาจีนก่อน อาจารย์เจตพาไปพระนเรศวรแล้วผมเลยนึกว่า เอาจีนก่อนแล้วก็วิธีการ เออ เนี่ยอาจารย์เจตพูดชัดเจนว่าเราต้องสามัคคีกันเอง ครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเห็นตรงกันนะว่าเรารู้สึกว่าในยามศึกแบบเนี้ยเราควรต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่านี้หรือเปล่าอาจารย์ศิโรจน์มองเอาจีนก่อน เอาเรื่องจีนก่อนเรื่องจีนเนี่ยผมคิดว่ามี2ประเด็นประเด็นแรกคือจีนเนี่ยมีบทบาทมากในกัมพูชานะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์อย่างสูงกับกัมพูชาทั้งในระดับประเทศ และในระดับตัวบุคคลนะครับในระดับประเทศเนี่ยความสัมพันธ์ของรัฐบาลจีนรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยแน่นนะครับมีการลงทุนนะครับมีการปล่อยกู้นะครับมีการพัฒนาท่าเรือต่างๆ ที่มันมีการเกื้อกูลกันในระดับที่ลึกมาก ครับ นะครับผมคิดว่าพูดจริงๆเนี่ยลึกในแง่เม็ดเงินเนี่ยมากกว่าที่ลึกกับไทยด้วยซ้ำไปนะของไทยเนี่ยเป็นการลึกในเชิงอารมณ์นะครับในเชิงวัฒกรรมว่าเราเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่ว่าลึกในแง่เงินของรัฐต่อรัฐเนี่ยผมว่าของจีนเข้าไปในเขมรเยอะกว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสองนะครับความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการ อย่าลืมว่ากัมพูชาเป็นประเทศของสแกมเมอร์นะครับจีนอีกกลุ่มที่มีบทบาทเยอะในกัมพูชาคือจีนกลุ่มจีนเทากลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มรัฐบาล แต่เป็นกลุ่มซึ่งก็มีอิทธิพลต่อรัฐบาลกัมพูชาด้วยไม่น้อย เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยขยับยังไงเนี่ยกัมพูชาฝังแน่นะครับท่าทีจีนมีผลแน่ต่อการหยุดการขัดแย้งของไทยกับกัมพูชา นี่คือข้อที่ 1 แต่ข้อที่ 2 ต้องแยกเรื่องกันก็คือว่าการที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนนะครับอาติคนนี้แกชื่ออะไรกัวเจียคุณอะไรเนี่ยฮะอาติกัวเจียคุณนะครับที่แกมาบอกว่าขอให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิงเนี่ยผมเนี่ยตะกิดตะขวงใจ ทำไมครับ นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นการบอกให้หยุดยิงในเวลาที่ไทยเนี่ยกำลังได้เปรียบกัมพูชาอยู่นะครับเราเริ่มมีความได้เปรียบทางการทหารคือวันเนี้ยถ้าสังเกตให้ดีนะครับนับตั้งแต่ไทยกับกัมพูชายิงกันรอบที่2เนี่ยนะครับข่าวความสูญเสียของเรามีก็จริงนะครับแต่ว่าจำนวนความสูญเสียมันน้อยลงนะวันที่ 2ที่มันมีการปะทะจำได้ไหมวันที่ 2มันมีรายงานการบาดเจ็บของทหารแบบเยอะมากไงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการเสียชีวิตแต่ตัวเลขบาดเจ็บของไทยเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ผมถามพักพวกที่เป็นในพลในพันเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่าในพื้นที่สมรภูมิหน้างานนะครับความถี่ของเขมรในการโจมตีน้อยลงมีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ความถี่ในการโจมตีเนี่ยน้อยลงและเขาประเมินกันว่าเหตุผลที่การโจมตีมันน้อยลงเนี่ยเพราะว่าอาวุธของเขมรกระสุนของเขมรมันด้อยหล่อลงไปเยอะข้อที่ 1และข้อที่ 2 คือการส่งกำลังบำรุงการที่เรามีการโจมตีด้วย F16 นะครับตัดเส้นทางต่างๆเนี่ยมันทำให้กำลังแนวหลังจะมาเติมแนวหน้ามันน้อยลงนะครับอาวุธที่จะมาเติมเนี่ยมันน้อยลง เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบกัมพูชานะครับในสนามรบเราได้เปรียบนะครับในการโจมตีเขตกัมพูชานะครับเราทำลายฐานที่มั่นเราทำลายคลังอาวุธได้เราได้เปรียบในขณะที่เรากำลังได้เปรียบนะครับจีนบอกให้2ประเทศหยุดยิงผมตั้งคำถามว่าในวันที่เราได้เปรียบคุณบอกให้หยุดยิงคุณพูดในที่สาธารณะเพราะอะไรจริงๆถ้าจีนต้องการให้มีการหยุดยิงจริงง่ายมากเลยนะครับคุณไม่จำเป็นอาติกลัวนี่ไม่จำเป็นจะต้องมาแถลงในที่สาธารณะคุณสามารถโทรหาฮุนเซนได้เลยขอให้ฮุนเซนประกาศหยุดยิงหรือเจรจาเป็นการภายในกับฮุนเซนก็ได้ว่าขอให้ฮุนเซนหยุดเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นผมแยก2เรื่องจีนมีบทบาทในกัมพูชาไหมมีมากอิทธิพลมีมากแต่จีนจำเป็นต้องเอามาพูดในที่สาธารณะว่าให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิงไหมสำหรับผมเนี่ยผมสงสัยเพราะว่าพูดแบบนี้มันเหมือนผิดทั้งคู่เหมือนจีนเนี่ยเล่นบทว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเด็ก2 คนทะเลาะกันแล้วก็อาติคนนี้ก็มาบอกว่าเฮ้ยไทยลื้อก็ผิดนะครับกัมพูชาลื้อก็ผิดเพราะฉะนั้นลื้อฟังเฮียลื้อฟังสีจิ้นผิงลื้อฟังปักกิ่งลื้อผิดทั้งคู่ลื้อหยุดแต่เคสนี้เราไม่ได้ผิดมันถ้าคุณอยากให้มีการหยุดยิงจริงเนี่ยคุณต้องไปพูดเป็นการภายในกับฮุนเซนนะครับว่าฮุนเซนต้องหยุดการใช้ BM21 ต้องหยุดนะครับนี่คือสิ่งที่เขาควรจะต้องทำเพื่อหยุดไม่ใช่ออกมาพูดในที่สาธารณะว่าขอให้ไทยกับกัมพูชาหยุดเพราะพูดอย่างนี้คือมันผิดทั้งคู่แต่ในเคสนี้เราไม่ได้เป็นคนผิด
เราไม่ได้เป็นคนผิด เมื่อเราไม่ได้เป็นคนผิดแล้วเราเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นะครับแต่มาพูดเหมือนเราเป็นคนผิดเนี่ยผมมีคำถามเยอะ แล้วผมว่าไอ้เรื่องอาวุธจีนก็เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันต่อด้วยมันมาได้ยังไงใช่ไหมครับก็ยังเป็นประเด็นอยู่ มาจากอดีตใช่ไหมอาจารย์ทรงฤทธิ์อันนี้อันนี้คือเป็นคำถามที่ดีนะครับว่ามาอย่างไรอาจารย์สั้นๆนะเดี๋ยวผมจะได้ประเด็นอื่น เขามีก็อย่างที่ผมบอกไงฮะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมแชร์ฟิวเจอร์นะฮะแล้วก็แน่นอนแหละจีนเขาต้องการมีอิทธิพลอยู่แล้วนะฮะอย่างฐานทัพเรือเรียมหรือรามในภาษาเราเนี่ย ครับ ก็จีน100%นะฮะในยุคต้านการก่อการร้ายสากลเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของอเมริกา ครับ นะครับแต่ก็โดนขับออกไป เพราะว่าจีนเนี่ยค้ำประกันแล้วก็ค้ำจุนอำนาจให้ฮุนเซนจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งทุกวันเนี้จีนคุมฮุนเซนไม่ได้ เพราะปัจจัยเงื่อนไขของอำนาจมันเปลี่ยน ครับ นะครับเปลี่ยนก็คือว่าฮุนเซน74แล้วพี่คนรองก็ตาย72คนโตก็ตาย74มันก็ยีนเดียวกันนะ จะบอกว่าแกใกล้ตายแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ แล้วแต่จะตีความ อยากฟัง ก็ ชัด ก็เมื่อความรู้สึกอย่างนี้นะฮะฮุนเซนเนี่ยเขารู้จักประวัติศาสตร์ดีนะฮะก็คือถ้าใครล้มในกัมพูชาเนี่ยเหยียบซ้ำนะฮะไม่มีใครล้มแล้วกลับคืนมาได้ง่ายนะฮะมีแต่ล้มกันไปล้มกันมา แล้วก็คนที่หอกข้างๆของฮุนเซนเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าทุกวันนี้มันประนอมอำนาจกันเดินไปด้วยกันนะฮะส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยเราต้องย้อนไปเมื่อปี 2012 นี่ฮุนเซนเป็นประธานอาเซียนและจีนเนี่ยมีข้อขัดแย้งทะเลจีนใต้กับ 4 ประเทศเวียดนามฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียตอนนี้เป็น 5 แล้วนะอินโดนีเซียเข้ามาก่อนนาทูน่าใช่ไหมอาจารย์เป็น 5 แล้วนะไม่ใช่ 4 เหมือนเดิมแล้วในปี 2012 เนี่ยตอนนั้นหูจินเทานะไม่ใช่ท่านสีแต่ท่านสีนี่เป็นรองนะเป็นรองมาก็10 ปีเหมือนกันนี่แหละเขาก็เรียนรู้เรื่องพวกนี้นะฮะจีนไม่อยากเจรจากับอาเซียนทั้งกลุ่มในประเด็นทะเลจีนใต้เขาอยากจะคุยแบบทวิภาคีกับรายประเทศก็เลยแบบว่าฮุนเซนท่านฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนเพราะว่าเป็นประธานอาเซียนในปีนั้น ท่านอย่าเสนอวาระทะเลจีนใต้เข้าที่ประชุมนั่นแหละในประวัติศาสตร์อาเซียนสมิตที่ไม่มีแถลงการร่วมนั่นคือจุดที่จีนเข้ามาหนุนฮุนเซนเต็มประตูนะครับมันก็เริ่มจากปี 2013เห็นไหมฮะแต่ว่าสีจิ้นผิงอยู่มาในปี 2013เนี่ยมันคืออีใต้อีดูแล้วนะฮะวันเบลวันรถวันเดียววันรู้คุณต้องเชื่อมกับอาเซียนหมดนะแล้วคุณจะไม่เลือกเจรจาแต่ละประเทศแบบทวิภาคีเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของ Code of Conduct จีนนะเป็นคนที่เริ่ม Code of Conduct แต่ว่ามันเจอโควิดมันก็เลยลงนามกันไม่ทันเท่านั้นเองแต่เรื่องของเรื่องมันอยู่ตรงนี้คุณทินเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วองค์ประกอบในอำนาจของฮุนเซนก็เปลี่ยนด้วยนะครับก็คือว่าแล้วมันมามีเรื่องของสแกมเมอร์อยู่มาวันหนึ่งจีนก็คือว่าเมื่อฉันค้ำบัลลังก์ให้แล้วเนี่ยทำไมมาหลอกกินคนของฉันยังอยู่เห็นไหมฮะสีอนุวิวเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์คนจีนที่ถูกหลอกมาปีหนึ่งเนี่ยเป็น1,000 กว่าล้านเคสลองนึกดูนะฮะทำหลายก็เลยต้องปราบปี 2020 ที่แตกออกมานั่นแหละเราถึงเห็นชื่อไอ้ตู้หงตู้หาวอะไรมันหนีมาบ้านเรานะครับแล้วก็จีนก็ยังคิดว่าปราบสีอนุวิวแล้วเนี่ยคือจบแต่ไม่จบนะครับมันก็ยังไปชเวโกโกไปเคพาร์คไปสามเหลี่ยมทองคำฝั่งลาวอะไรทุกวันนี้เป็นพึ่งแตกรังแล้วนะฮะแต่ข้อดีมันยังอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่ามันไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นเคเบิลแล้วมันใช้ Starlink นั่นแหละใช้เทคโนโลยีอีลอนมัสก์เนี่ยจับได้เลยตรงไหนมันมี Starlink หนานั่นแหละสแกมเมอร์ไม่ต้องไปสำรวจนะฮะเอาไข่ไปโยนได้เลยนะและประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับจีนณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ฮุนเซนหยุดนะแต่ฮุนเซนต้องการดิ้นเพื่อที่จะชนะให้ได้เขาจะชนะได้ไหมชนะในมุมของเขาคืออะไรอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับเท่าที่ผมเห็นแนวตอนนี้จีนไม่เลี้ยงฮุนเซนแล้วแต่พยายามจะหาทางลงให้ฮุนเซนได้จำข่าวที่เขาโยกทองคำ54 ตันไปปักกิ่งได้ไหมนั่นแหละอาจจะเป็นรางวัลสำหรับฮุนเซนชิ้นสุดท้ายก็ได้คุณไปอยู่ที่ปักกิ่งพร้อมกับ54 ตันทองคำนะครับแล้วลูกคุณก็ยังคงอยู่ในสายการเมืองแทนที่คุณจะล้มไปทั้งตระกูลใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าจีนไม่หนุนละเพราะฮุนเซนเนี่ยทำให้จีนเสื่อมนะครับแล้วก็คุมยากตอนนี้จีนไปยกระดับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นราชวงศ์เชื้อพระวงศ์นะครับนโรดมจักราวุธหัวหน้าพรรคฟุนซินเพ็กตอนนี้ออกงานทุกวันนะฮะเราจะเห็นเลยจากที่ไม่เคยมีใครรู้จักทุกวันนี้เริ่มดังขึ้นนะฮะไปแจกนั่นแจกนี่ทุกวัน
คุณเคนนี่คือตัวเล่นใหม่ของจีนนะครับไม่ได้หมายความว่าจีนเนี่ยปล่อยฮุนเซนแล้วจะปล่อยกัมพูชานะครับปล่อยก็คือว่าจีนมองกัมพูชาคือประเทศต่อประเทศนะครับไม่ใช่จีนกับฮุนเซนแล้วใครที่เขายังหนุนอำนาจขึ้นมาได้ และเขายังอยู่รักษาฐานที่อยู่ในกัมพูชาได้เนี่ยกันใครล่ะกันอเมริกาหนุนใครตอนนี้สมรังสีสมรังสีถ้าไล่เข้ามาทุกวันนี้ตอนนี้นะเขาเตรียมจะนัดหมายกันแล้ว นัดหมายอะไรฮะอาจารย์ จะพรึบทีเดียว จะพรึบทีเดียวอาจารย์เจตเสริมหน่อยฮะประเด็นนี้อันนี้ผมสนใจเลย ที่ อา อา จา จาร ร ย์ ย์ทรงฤทธิ์พูดเนี่ยนะครับคือฉันใดก็ฉันนั้น ฮะ ดูหนังดูละครแล้วย้อนมาดูตัวเรา ฮะ ดูกัมพูชาแล้วย้อนมาดูตัวเรา ฮะ สิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์อธิบายเป็นฉากๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะเกิดฉากขึ้นในประเทศไทยได้นะ เช่นสมมุติว่าจีนเข้าแทรกโดยการคุยกับพรรคการเมืองสักพรรคการเมืองหนึ่งอเมริกาเข้าแทรกโดยการคุยกับพรรคการเมืองสักพรรคการเมืองหนึ่งจีนสนับสนุนให้ใครบางคนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไทยอเมริกาสนับสนุนให้ใครบางคนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไทยเหตุแบบนี้อาจจะเกิดได้แล้วไอ้พวกสแกมเมอร์ทั้งหลายมันก็เตะตัดหลังอเมริกากับจีนอยู่บ้างอเมริกากับจีนก็อยากจะไล่ปราบแต่ข้อจริงๆบางทีก็ปราบยากมันไม่ได้อยู่แค่ในกัมพูชาเท่านั้นนะมันอยู่ในเมียนมาก็มีมันจำนวนหนึ่งก็ไปอยู่ตะวันออกกลางก็มีนะมันอยู่ในซีเรียในอะไรก็มีนะพวกสแกมเมอร์เนี่ยแล้วพวกสแกมเมอร์จำนวนหนึ่งมีกองกำลังส่วนตัวด้วยมีทรัพยากรค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทั้งเงินทั้งทองคำทั้งแร่ธาตุบรรดาสแกมเมอร์ก็เป็นอีกกองทัพหนึ่งที่อาจจะมาจ่ายเงินให้กับพรรคการเมืองบางพรรคการเมืองในประเทศไทยใช้ในการแจกกวานโปรยถ้าหากว่าคนไทยยังซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่แล้วก็จะเอาใครสักคนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแปลว่าเราสามารถถูกแทรกแซงได้แบบกัมพูชาแล้วเมื่อเราดูกัมพูชาเนี่ยไม่มีใครละวางจากใครเลยมหาอำนาจทำแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่แค่มหาอำนาจจีนกับอเมริกาที่ทำนะมหาอำนาจแต่สมัยพันปีหลายพันปีก่อนก็ทำแบบนี้นี่คือวงจรที่มันจะต้องสร้างความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นให้กับบ้านเมืองไงและนี่มันจึงเป็นเหตุว่าแต่เดิมของเราการมีสถาบันหลักของบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการยึดโยงสร้างความเข้มแข็งทำให้ศาสนาทุกศาสนาอยู่กันอย่างสงบใครศาสนาไหนมาอยู่ประเทศไทยก็อยู่สงบได้ก็ไม่อยากไปอยู่บ้านเมืองอื่นพอมาอยู่ประเทศไทยก็สร้างความเป็นชาติแล้วผ่านผู้นำคือพระมหากษัตริย์มาแต่ช้านานนับตั้งแต่เราเริ่มเป็นชาติมาถึงทุกวันนี้ใครจะมาเถียงว่าอาณาจักรสุโขทัยไม่ใช่เมืองหลวงไทยอะไรก็ว่าไปเถอะแต่เอาเป็นว่าที่คนมาอยู่กันตรงนี้แล้วตั้งหลักปักฐานกันจนถึงทุกวันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ยึดโยงกันหมดการที่อเมริกาก็ตามจีนก็เถอะใครก็แล้วแต่ที่พยายามทำให้สิ่งเหล่านี้แตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยภายในบ้านเมืองเราเองนี่แหละถ้าทำให้สิ่งเหล่านี้ปั่นป่วนทำให้ปึกแผ่นของความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เสื่อมไปเนี่ยบ้านเมืองเราจะถูกแทรกแซงแบบอาจารย์ทรงฤทธิ์อธิบายเลยแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดให้เห็นแล้วสิ่งที่มันเป็นสงครามที่อันตรายที่สุดนะครับคือสงครามเงียบที่ชนในชาติทะเลาะกันเองจนกระทั่งศักยภาพของการดำรงความเป็นชาติมันเสื่อมถอยแล้วถูกคนข้างนอกเข้าแทรกวันหนึ่งข้างหน้านะไม่แน่นะคุณทินถ้าบ้านเมืองเรายังเป็นแบบนี้นะเราตกต่ำอ่อนแอไปเรื่อยๆเดิมทีเนี่ยถามอาจารย์ทรงฤทธิ์ถามอาจารย์ศิโรจน์ถามใครก็ได้ประเทศไทยในอาเซียนนี่เป็นอันดับหนึ่งสิงคโปร์อะไรก็ไม่มีจะมาสู้เราเนี่ยทุกวันนี้เราอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่แล้วถ้าเราถดถอยอยู่เรื่อยๆถดถอยไปเรื่อยเพราะอะไรเพราะคนในชาติเรามันขาดความเข้มแข็งมีแต่รังจะทำร้ายกันเองมีแต่ว่าจะทำลายในสิ่งที่มันเป็นสิ่งสร้างปึกแผ่นแล้วท้ายที่สุดเราจะอยู่ที่ไหนนี่แหละครับเป็นปัญหามากกว่าที่มาสู้กับกัมพูชาหรือต้องต่อกรกับจีนกับอเมริกานะสิ่งที่อาจารย์เจตพูดมันเป็นสิ่งที่ผมกับอาจารย์ศิโรจน์พูดในห้องแต่งตัวครับใช่ไหมฮะนี่คือไม่ได้นัดหมายกันนะแต่เราพูดบอกเฮ้ยประเทศไทยเราจะยังไงกันต่อความโฮปเลสของประเทศความโฮปเลสของประเทศมันจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ใช่อาจารย์เสริมประเด็นนิดนึงว่าอาจจะเสริมจากที่อาจารย์ตอนนั้นเราคุยเรื่องการเลือกตั้งไงใช่ครับเพราะเดี๋ยวผมจะไปเรื่องการเมืองต่อแล้วเดี๋ยวจะมีภาพของ AI นะฮะที่เขาสร้างขึ้นมากัมพูชาสร้างเฟกนิวส์ตลอดเวลานะอาจารย์ศิโรจน์เสริมนิดนึงได้ไหมฮะไอ้เรื่องของความแตกแยกหรือว่าการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้เราจะไปยังไงต่อประเทศของเราถ้ายังไม่มีความสามัคคีอย่างที่อาจารย์คือผมคิดว่าอย่างนี้การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะเป็นการเลือกตั้งที่เราคือทุกวันนี้เราก็ต้องคุยว่าใครจะมาใครจะไปใช่ไหมนี่ผมว่าในฉากที่เรากังวลคือสมมติการเลือกตั้งครั้งหน้ามันกลายเป็นการเลือกตั้งที่พรรคการเมืองที่เป็นพรรคแนวสีเทานะครับพรรคการเมืองที่มันมีเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะครับเข้ามาเนี่ยซึ่งผมว่าคนไทยก็เวลาพูดถึงพรรคการเมืองที่มันมีเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ต้องพูดชื่อหรอกนะครับ
มันรู้ๆกันอยู่ว่าหมายถึงพรรคไหนหรือกลุ่มไหนหรือคณะไหนเนี่ยนะครับสิ่งที่เรากังวลคือว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับถ้าเกิดมันเกิดรัฐบาลที่เป็นการจับมือกันของพรรคที่มันมีเรื่องสแกมเมอร์เข้ามานะครับมีเรื่องสีเทาเข้ามามีเรื่องความใกล้ชิดกับกัมพูชาเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ผู้นำประเทศที่ไม่เก่งเข้ามาเนี่ยประเทศเรามันจะเดินหน้าต่อไปยังไงคือผมว่าผมทุกวันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมมีความทุกข์นะผมรู้ประเทศมันห่วยลงไปหมดเลยอะแล้วมันห่วยจนแบบมันเหมือนเรือที่กำลังจะจม แล้วมันกำลังจะล่มอะแล้วก็คนที่ควรจะทำหน้าที่บังคับเรือควบคุมเรือเนี่ยก็ไม่สนใจจะกอบกู้ประเทศนะครับคุณทินลองนึกดูว่าเราเนี่ยนะครับผมไม่ย้อนไปไกลแล้วกันนะครับเอาตั้งแต่ปี 62 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีนายกมาแล้ว4 คนนะครับแล้วในนายก4 คนเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแต่ข้างในเนี่ยมันคือคณะรัฐมนตรีเกือบจะชุดเดิมคือประเทศนี้มีคนขาประจำเนี่ยอยู่ในครม. 4 นายกเนี่ยประมาณ10 กว่าคนนะครับอาจารย์เจตอาจารย์โซลิดคุณทินทุกคนก็รู้ว่า 62 ถึง 68เนี่ยเปลี่ยนนายก4 คนแต่ครม. เนี่ยเป็นคนเดิมประมาณ10 กว่าคนเนี่ยวนกันอยู่อย่างเงี้ยผมกลัวว่าอย่างนี้ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้คณะผู้บริหารประเทศแบบเดิมมาอีกไอ้กลุ่ม10 กว่าคนเนี่ยที่บริหารประเทศมาตั้งแต่ 62 68เปลี่ยนค่ายไปเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นแล้วว่าทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นยังไงคืออย่างที่อาจารย์เจตพูดเรื่องหนึ่งก็ดีคือเมื่อก่อนประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหวังนะเป็นประเทศที่ครั้งหนึ่งสิงคโปร์ถัดมาก็เป็นไทยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไทยสิงคโปร์มาเลเซียไทยลุ้นว่าเราจะถูกเวียดนามแซงเมื่อไหร่ถูกแซงไปแล้วด้วยซ้ำสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือประเทศเราเนี่ยถดถอยเพราะว่าคนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยผมว่าเขารักในประเทศน้อยเกินไปคือแล้วมันไม่ใช่แค่คนที่เป็นผู้นำประเทศคุณติไปลองดูพวกนักการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่ต่างๆสังเกตว่าพื้นที่การเมืองที่มีบ้านใหญ่เป็นยังไงส่วนใหญ่เนี่ยนะใหญ่กันแต่บ้านของนักการเมืองแต่ประชาชนเนี่ยไม่เคยเจริญรุ่งเรืองไปด้วยเลยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดเปิดประเด็นมาอยากให้คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่าสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดมีเหตุและมีผลอย่างไรคุณผู้ชมติดตามข่าวสารคุณผู้ชมชมรายการเขาติดตามข่าวสารอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฟังฮะแทนที่จะบอกว่าอาจารย์ศิโรจน์ส้มอาจารย์ศิโรจน์ส้มอาจารย์ศิโรจน์ส้ม เรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องส้มแบบนี้ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับส้มอาจารย์คอควายอาจารย์คอควายจริงลองคอมเมนต์อะไรที่เป็นแบบให้เราได้รู้ว่าท่านคิดอย่างไรกับสถานการณ์ที่เราคุยกันอยู่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดว่าแล้วมีเหตุมีผลไหมผมอยากรู้ตรงนี้มากเลยนะครับแต่ไหนๆพูดถึงเรื่องของการเมืองแล้วอาจารย์มันเป็นประเด็นที่ผมจะถามแล้วผมถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วผมขออนุญาตอาจารย์ทรงฤทธิ์กับอาจารย์เจตนะครับอาจารย์ศิโรจน์ครับเคยมีคนจะจ้าง 20,000 จริงในการให้ออกมาด่าพรรคก้าวไกลนะมีช่วงหนึ่งของชีวิตอาจารย์มีครับให้ด่าก้าวไกลใช่ครับให้ด่าส้มว่างั้นเถอะใช่ครับแต่มันเริ่มต้นจากการขอให้ด่าก่อน3 ครั้งแล้วผมไม่ด่าครั้งสุดท้ายเลยจบด้วยการเขาขอให้ด่าเพราะอะไรให้ด่าอะไรเขาบอกหัวข้อมาเฮ้ยอาจารย์ศิโรจน์ด่าส้มข้อนี้นะประเด็นนี้นะมันมีประเด็นให้หน้าด่ามันช่วงเลือกตั้งไงช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ในฐานะที่เราทำสื่อใช่ไหมครับแล้วก็เราคือผมก็มีคนตามใน Facebook ประมาณ 800,000 Twitter ก็ประมาณ 800,000 YouTube ก็ประมาณ 700,000 รวมแล้วมันก็ something เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันก็ make sense ที่จะมีคนขอผมอะไรในเรื่องซึ่งมันทุเรศในช่วงเลือกตั้งใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้ทำไงมันก็มีการขอก่อนที่จะมาถึงเรื่องของการออฟเฟอร์เงินเนี่ยมันก็มีการขอ3 ครั้งนะครับ3 ครั้งเนี่ยเป็นคนเดิมขอในครั้งที่1กับครั้งที่2แล้วครั้งที่3เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งตั้งคำของผมปฏิเสธแล้วก็เลยจบด้วยการออฟเฟอร์เรื่องพวกนี้แต่ผมไม่รับมันรับไม่ได้หรอกครับมันคือเราเนี่ยมีราคามากกว่าเงินพวกนี้คุณทินแล้วมันเป็นที่มาที่คนเขาบอกว่าอาจารย์เป็นส้มมันเกี่ยวอะไรด้วยครับมันเป็นเรื่องประหลาดนะคุณทินครับก็คุณทินกำลังถามอาจารย์ศิโรจน์ว่ามีคนจ้างให้ว่าส้มอาจารย์ก็ไม่ได้รับจ้างถูกไหมแล้วกลายเป็นว่าอาจารย์เป็นส้มก็ไม่รู้ไงมันก็ต้องแปลว่าเขาก็ต้องพูดถึงส้มในทางบวกอยู่ตลอดส่งเสริมสนับสนุนถ้าเป็นส้มบรรดาคนที่ว่าก็ต้องไปดูไงว่าตกลงมันมีเรื่องนั้นเกิดขึ้นไหมคืออย่างนี้คุณทินที่อาจารย์ศิโรจน์พูดเนี่ยนะความอ่อนแออย่างหนึ่งของบ้านเมืองเราเนี่ยเห็นชัดจากการคอมเมนต์อะไรพวกนี้เลยทำไมพวกคอมเมนต์บอกคอพวกนี้นะคือโทษนะจะพูดว่าปัญญาอ่อนมันก็จะไปกระทบคนที่เขามีสภาวะปัญญาอ่อนที่มันเกิดจากโรคแต่อันนี้เนี่ยคือไม่ใช้ปัญญาเลยเพราะไม่มีปัญญาจะให้ใช้ทำได้แค่นี้นี่แหละคือความอ่อนด้อยของบ้านเมืองที่เห็นได้ชัดเลยไอ้พวกที่มาอาจารย์ศิโรจน์ส้มอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดเป็นแต่เรื่องแบบนี้เหรอเนี่ยพวกนี้เนี่ยคือถ้าฝึกสมอง
แล้วช่วยเอามาใช้ในการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยนะ อาจารย์เตรียมพร้อมรับทัวร์ ไม่เป็นไร โอ จ เค ริงๆบ้านเมืองมันจะดีขึ้นเยอะ ผมช่วยอาจารย์เจตด้วยแล้วกันนะครับคือผมกับอาจารย์เจต อาจารย์สุริกำลังตั้งท่าอยู่ ไม่ผมกับ จะ อา ไป จารย์ ยัง เจ ไง ต ต่อ อาจารย์ เนี่ย ทรงฤทธิ์หลายคนไม่ทราบว่าเราเนี่ยรู้จักกันมาเกิน 20 ปี อ่าฮะ อาจารย์ทรงฤทธิ์เนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมที่มหาวิทยาลัย อ๋อเหรอฮะ แต่แกกว่าผมเยอะนะครับเดี๋ยวจะคิดผมอายุเท่าแกผมกระตุ้นคือวันที่ผมเข้าปริญญาตรีเนี่ยแกน่าจะจบแล้วนะครับ โอเค เพราะผมเคยเห็นแกพูดอะไรแบบเนี้ย20 ปีก่อนแกพูดยังไง ปัจจุบันแกพูดเหมือนเดิม อาจารย์เจตก็เหมือนกัน 20 ปีก่อนแกพูดอะไรยังไง แกก็พูดเหมือนเดิม ผมก็เหมือนกัน 20 ปีก่อนผมพูดเรื่องพวกนี้ไงมันก็พูดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีสีอะไร เพียงแต่ว่าในบางชีวิตเนี่ยมันอาจจะมีบางสีมาพูดตรงกับเรา แล้วคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็บอกว่าเมื่อบางสีมาพูดตรงกับเรา เราเป็นพวกสีนั้นแต่ไม่ใช่ อ๋อ เราแต่ละคนเนี่ยผมเห็นอาจารย์เจตผมก็รู้แต่ละเรื่องอาจารย์เจตจะพูดยังไงเอาอย่างนี้แล้วกัน แล้วปี 48 49 แกพูดยังไง 68 แกก็พูดเหมือนเดิม แต่ว่าแต่ละช่วงมันจะมีสีไหนมาพูดเหมือนแกอันนั้นไม่ใช่ปัญหาของเขาแล้ว โอเค นะครับ มันคือปัญหาที่พักที่ไม่พูดตรงกัน มันคือเราเนี่ยพูดของเราแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ โอเค แต่ละช่วงแต่ละพักมันอาจจะมีพักนั้นมาพูดตรงกับเรา ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาของเรานะ มีคอมเมนต์อันหนึ่งฮะ ครับ ขออนุญาตนักการเมืองไทยส่วนใหญ่รวยทุกคนหลังจากไปเป็นรัฐมนตรี อย่างเงี้ยมันก็ตั้งข้อสังเกตที่ประชาชนคนทั่วไปที่เขารู้สึกใช่ไหมฮะที่บ้านผมเป็นกระท่อมแต่ที่บ้านผู้นำเป็นคฤหาสน์ ถูก อย่างเงี้ย ถูก ประชากรไทยยังไม่พร้อมพัฒนาอย่างนี้เป็นต้น อืม บ้านใหญ่นี่แหละ รวยกระจุกจนกระจาย ผมยกตัวอย่างนะ คือ คือใครก็ตามที่เป็นคนไทยจังหวัดไหนเนี่ยนะบ้านใหญ่มันมีความเหมือนกันยังไง นะครับบ้านใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้มีอำนาจในแต่ละจังหวัด3 ชั่วคนแล้วนะบางจังหวัดปู่เป็นรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ลูกคนโตเป็น ครับ สส ครับ นะครับหลานเป็นนายกอบจมันมีอย่างนี้เยอะมากนะครับไอ้โมเดลแบบเนี้ยแล้วไปดูเลยครับ จังหวัดที่มันอยู่ในโมเดลแบบเนี้ยนะครับสิ่งที่คุณเห็นคือจังหวัดไม่มีความเจริญเลยนะครับเคยเป็นอย่างไรเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยผ่านไปดูเลยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามีนักการเมืองบ้านใหญ่ หรือว่ามีการเลือกตั้งคนเดิมอย่างต่อเนื่องแล้วประเทศเจริญไม่จริงครับ ไปดูจังหวัดที่มีบ้านใหญ่เอาจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพจังหวัดไหนที่มีบ้านใหญ่มั่งแล้วดูสภาพแต่ละจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพเป็นยังไง จังหวัดที่ใกล้กรุงเทพทั้งหมดมีบ้านใหญ่หมดแล้วคุณดูครับเอาแค่ถนนฟุตบาทออกจากกรุงเทพเนี่ยมันต่างกันราวสวรรค์กับนรกหรือเปล่าง่ายๆแค่นั้นนะครับ คุณผู้ชมหลากหลายนะฮะ มีคนชมจาก watching from Melbourne Australia ขอบคุณมากนะครับ ที่ชมรายการของเราอยู่นะอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับ สิ่งที่อาจารย์เจตอาจารย์ศิโรจน์พูด มันคือเป็นพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่เป็นอย่างนี้ แต่ของกัมพูชานี่คือมันคือทั้งประเทศเป็นอย่างนี้ ถูกต้องไหมฮะที่แบบว่ามีคนเดียวแล้วก็สืบทอดกันไป อันนี้คือรายจังหวัด ใช่ บ้านใหญ่ในรายจังหวัด แต่ของกัมพูชามันทั้งประเทศเป็นอย่างนี้ เพราะว่าคนที่เป็นคนกุมอำนาจคนเดียวก็คือคุณ ไม่ เซ ได้ น ฮะมันไม่ใช่ว่ามันมาเลยนะ มันค่อยๆทำนะฮะมันสั่งสม แล้วเราจะมีโอกาสไปเป็นกัมพูชางั้นหรือเปล่าฮะที่ เอ่อ ซิงเกิลเกตเวย์ สมัยผมเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยผมพาน้องไล่พลเอกเปรมทุกวัน ก็เป็นรุ่นพี่ที่แย่ฮะเป็นเด็กปีหนึ่งแล้วเจอรุ่นพี่ซึ่งแก่ผมหลายปีพาไปทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แย่มาก เขียนชื่อ2 คนนั้นมาให้หน่อยเบอร์โทรด้วยพูดครั้งละ 20,000นี่น่าสนนะผม60แล้วก็ได้ อาจารย์60แล้วเหรอ ได้600มา4 งวดแล้ว600เนี่ยคือคุณสมบัติครบในการได้600 อาจารย์60แล้วเหรอ นะครับ ฮะ แล้วก็รุ่นน้องนะฮะทำกิจกรรมสมัยก่อนก็นะฮะลุยด้วยกันนี่แหละสนามหลวงคือบ้านเรานะฮะตั้งเวทีก็นั่นแหละ สูตรสมัยนั้นเราก็คืออะไรนายกมาจากการเลือกตั้งประธานรัฐสภามาจากการเลือกตั้ง เพราะสมัยนั้นนายกมันไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงใช่ไหมฮะก็คือพลเอกเปรมใช่ไหมฮะแล้วก็ประธานรัฐสภาก็คือประธานวุฒิสมาชิกวุฒิสภาก็มาเป็นประธานรัฐสภาซึ่งก็ไม่ได้เลือกตั้งก็มาตามโควต้าแล้วเราก็ได้ครบนะใช่ไหมอยู่มาวันหนึ่งเราก็ได้ เหตุการณ์เมื่อ 37 ปีที่แล้ว ประเทศเคยมีนายกจากการเลือกตั้ง ก็นั่นนะฮะก็พอแม้กระทั่งจบมาผมก็ทำข่าวการเมืองการทหารความมั่นคงก็ไปใช้ชายแดนเนี่ยนะฮะลบบ้านล่มเกล้าก็ไปลบที่ช่องบกก็ไปนะฮะไอ้ลบในพม่าก็ไปหมดนะฮะก็ลุยมาอย่างนั้น แล้วก็จนอยู่มาวันหนึ่งการเมืองไทยมันก็กลับมาวงการเดิมก็ยึดอำนาจพลเอกชาติชายไม่เอาละไม่ทำเรื่องในประเทศละนั่นแหละสาเหตุว่าทำไมไม่สนใจการเมืองไม่ใช่ว่าไม่สนใจ
ไม่ทำข่าวการเมืองไทยนะครับแม้กระทั่งผมจบไปแล้วนะฮะในห่วงที่ทำข่าวการเมืองการทหารในให้ประชาชนเนี่ยผมก็ยังกลับไปหารุ่นน้องที่ออกมาต่ออย่างนี้นะสิโรจน์นี่นะนี่นะอันนี้นี่นะก็บอกรุ่นน้องนะฮะแม้กระทั่งอาจารย์ปริญญาก็รุ่นน้องนั่นแหะสายตรงเลยรุ่นน้องคณะนะฮะก็นั่นแหละฮะมันคือในวิธีคิดของคนเรานะฮะก็คือหนึ่งแหละผมบอกได้เลยว่าถ้าคนที่อิสระมีวิธีคิดอิสระเนี่ยคุณซื้อไม่ได้ ครับ นะฮะซื้อไม่ได้นะฮะแล้วไม่งั้นผมคงไม่ได้600 คนซื้อไม่ได้ แต่ว่าภาพเหล่านี้จะซื้อประชาชนชาวกัมพูชาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นประเด็นที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาอ้างว่าสามารถจับกลุ่มทหารหนีทัพจากไทยได้2 นายนะครับ แต่ในประเด็นนี้นะฮะเสเมนก็คือโฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนี่ฮะเขาโพสต์แบบนี้ฮะแล้วก็บอกเนี่ยเป็นทหารกัมพูชาเป็นทหารไทยหนีทัพไปเปลี่ยนชุดอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เนี่ยหนีทัพออกมา แต่สุดท้ายทางด้านของโฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับเป็นทหารกัมพูชา2 นายนี่แหละครับเป็นฝ่ายหนีทัพเองครับเขาก็ละทิ้งฐานที่มั่นแล้วก็ไปถอดเครื่องแบบทหารทิ้งสวมชุดพลเรือนที่พวกเขาเตรียมไว้แล้วก็หนีกลับแล้วก็ถูกพวกเดียวกันจับได้ในเวลาต่อมาแล้วเขาไม่พูดเหรอบอกว่าเฮ้ยเราพูดเดียวกันชาวกัมพูชา แต่อันนี้สั้นๆฮะสั้นๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไปประเด็นการเมืองเพราะว่ายังมีประเด็นนิดนึงจากอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์เจตด้วยนะครับเรื่องของการเมืองไทยนะฮะอาจารย์สมฤทธิ์คิดว่าอันนี้คือมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากับพ่อแม่พี่น้องชาวทหารกัมพูชาซึ่งบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากหรือสมัครใจมาอยู่ตรงชายแดนถูกต้องไหมไอ้ภาพนี้มันสะท้อนอะไรครับมันมี2 ขยักขยักแรกก็คือว่าเขากำลังจะบอกว่าคนตัวเองไม่ได้เพียงพำนะฮะกำลังจะบอกว่าแล้วก็จับทหารไทยได้ โอเค ชั้นนี้เจ๋ง เก่ง ก็ประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าอีกขยักหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามทำให้มันเฟกเนี่ยมันก็เฟกไปเรื่อยๆอย่างที่ผมพูด มันเฟก มันก็คือเด็กเลี้ยงแกะตั้งแต่วันแรกนะแล้วพอมันเป็นของจริงคุณเจอระเบิดจริงๆเนี่ยใครจะเชื่อคุณใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็หลายเวทีละที่ไปเจอกับไทยแล้วก็ต้องบอกนะฮะว่าคนไทยทุกวันนี้ผมเพิ่งเห็นความเป็นเอกภาพในประเทศไทยนะในเรื่องของอธิปไตยความมั่นคงแห่งชาติตอนผมไปทำข่าวตอนลบกันหลังจากที่ได้มรดกโลกที่ปราสาทพระวิหารนะฮะเชื่อไหมว่าคนบ้านภูมิสลอนเนี่ยมันคือทางขึ้นเพื่อที่จะไปปราสาทพระวิหารนะครับตั้งแต่ปี 2008 เนี่ยผมไม่เคยขึ้นไปปราสาทพระวิหารเลยผมได้แต่มองที่ผาหมออีแดงใช่ แล้วมันจะเป็นมรดกโลกไปทำบ้าอะไรใช่ไหมฮะมรดกโลกก็คือว่าคนมันต้องขึ้นไปได้ใช่ไหมไอ้นี่คุณเซนบอกว่ามรดกโลกของฉันเนี่ยมันผิดแล้วนะตั้งแต่วิธีคิดแบบนี้แล้วก็ยังไม่พอ 2013 เนี่ยก็ยังไปถึงศาลโลกใช่ไหมฮะขยักมันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดก็คือว่าคือคุณเซนเนี่ยมันนึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็คือทะเลาะกับไทยไว้ก่อนนะครับโอเคแล้วการจับการอะไรเนี่ยมันเมคได้หมดแล้วฮะแล้วก็ที่ผมบอกว่าที่เขาต้องการคือเขาไม่ได้ต้องการที่จะเอามาต่อสู้กับข้อมูลไทยนะแต่เขาต้องการให้คนข้างในเห็นเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากกรณีเมื่อวานนี้ฐานไทยสามารถที่จะยึดคืนปราสาทตาควายได้นะอาจารย์เจตอาจารย์ศิโรจน์พร้อมกับการมีการปักธงชาติไทยที่บริเวณปราสาทปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมดูฮะ นี่ฮะมีชาวกัมพูชาใช้เครื่องมือ AI Gemini นะตรงๆเลยใช้ Gemini สร้างภาพขึ้นมาใหม่โดยการเปลี่ยนธงชาติไทยให้เป็นธงชาติกัมพูชาพอเราเข้าไปดูเฮ้ยมันใช่เหรอแล้วไปดูฮะข้างล่างมันมีมุมขวาล่างมีร่องรอยของการพยายามในการลบโลโก้ AI ออกนะฮะซึ่งโลโก้ AI เนี่ยเป็นลายน้ำของเครื่องมือ Gemini นะครับแบบนี้ฮะซ้ายมือนี่ของจริงของไทยขวามือนี่คือมันพยายามที่จะสร้างว่าอันเนี้ยมันเป็นของกัมพูชาไปปักธงกัมพูชาและผมเข้าใจสิ่งที่อาจารย์สงฤทธิ์พูดก็คือว่าต้องการสื่อสารกับชาวกัมพูชากันเองบอกว่าเฮ้ยยังเป็นของเราอยู่นะอีกนิดนึงคือไอ้เครื่องระบบยิงรถถังสื่อของกัมพูชาบอกว่าทหารไทยเอาออกมาเพื่อโบยว่าเป็นของกัมพูชาไม่ได้ยึดได้แต่เอาออกมาเพื่อบอกว่ายึดได้
คุณทินมันถึงเป็นอย่างนี้ไงว่าที่อาจารย์ทรงฤทธิ์อธิบายเนี่ยนะครับ คือกัมพูชาเวลาไปเวทีโลก ดูสิ ไปอนุสัญญาออตตาวาต้องประท้วงวุ่นวาย เพราะอะไรไม่มีความจริงไปพูด ไปคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องไปสหประชาชาติได้พูดก่อนก็จริง แต่พอไทยพูดว่าสิ่งความจริงเป็นแบบนี้ก็เป็นป้ายเพราะอะไรเวลาไปเวทีแบบนั้น มันจะมาใช้วิธีปลิ้นปล้อนตลบตะแลงหลอกลวงกันแบบนี้ไม่ได้ หลายคนถึงได้พูดนะว่า ไทยต้องไปที่เวทีเหล่านั้น และอธิบายความจริงมันจะมีปรากฏการณ์โลกล้อมกัมพูชาครับเข้าใจไหมครับแต่ถ้ามันนั่งเถียงกันแบบนี้เนี่ยนะคนไทยยังไม่เชื่อทหารไทยเลยเวลาทหารไทยแถลงอะไรทหารเหรอมันก็อย่างนี้แหละอยากได้ประโยชน์อยากได้งบประมาณอยากเป็นฮีโร่ยังมีคนไทยพูดอย่างนี้กันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ผิดอะไรหรอกที่คนจะเชื่อไม่เชื่อแต่วิธีการทำให้ความจริงเป็นที่ปรากฏคือชุดความจริงมันมีเยอะแต่เมื่อเราเอาไปพูดกับชนชาวโลกเราจำเป็นต้องตั้งมั่นในการที่จะไปพูดเพราะถ้าเราตั้งไม่มั่นเนี่ยเราไปพูดเสร็จปุ๊บนะเราเขวแล้วเราจะต้องเอาความจริงไปบอกเขาเพราะถ้าเราเอาความเท็จไปบอกนะท้ายที่สุดชนชาวโลกก็จะไม่เล่นกับเราด้วยมันก็เหมือนคลายวูฟเหมือนที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกเด็กเลี้ยงแกะคลายวูฟได้กี่ทีพอท้ายที่สุดนะหมาป่ามาจริงนะคลายวูฟให้ตายก็ไม่มีใครช่วยแล้วนั่นคือสิ่งที่กัมพูชากำลังเจออยู่ณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นยึดมั่นในการทำตรงนี้ต่อไปอาจารย์ศรีโรจน์ผมขอไปที่ประเด็นการเมืองเลยวันนี้มีประเด็นร้อนแรงก็คือศาลสั่งจำคุก2 ปีนายจิรัตน์ซึ่งเป็นอดีตสสพรรคประชาชนนะครับปมใบสด43วันนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับ 9:45 นาทีนะฮะทางด้านของศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีคำพิพากษาจำคุก2 ปีนี่นะฮะคุณจิรัตน์ทองสุวรรณอดีตสสพรรคประชาชนโดยไม่รอลงอาญาด้วยนะครับคุณผู้ชมในคดีมหากาพย์นะฮะใบผ่านเกณฑ์ทหารหรือสด43ปลอมสด43ปลอมซึ่งศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานเห็นแล้วว่าจำเลยมีความผิดจริงฐานใช้เอกสารราชการปลอมแต่ในส่วนข้อหาปลอมเอกสารขึ้นมาเองและความผิดพรบคอมพิวเตอร์ศาลมีคำสั่งยกฟ้องครับในประเด็นนี้อาจารย์ศรีโรจน์มองยังไงในฐานะที่อาจารย์บอกมีแต่คนบอกอาจารย์เป็นส้มซึ่งอันนั้นคือแล้วแต่สังคมเขาจะว่างั้นนะฮะแต่ว่าผมโดนมาตั้งหลายสีนะครับคือพี่ผมเป็นองค์อาจเนี่ยผมก็โดนว่าเป็นเด็กประชาธิปัตย์องค์อาจข้ามไพบูลย์ปี53ผมก็โดนว่าเป็นควายแดงนะครับเพราะปีนี้ก็เป็นส้มโอเคงั้นอาจารย์แบบนี้มันจะทำให้คะแนนเสียงของพรรคประชาชนได้รับผลกระทบไหมอันนี้คือ1ประเด็นนะยังมีประเด็นเรื่องของการทำ MOA กับภูมิใจไทยในครั้งเนี้ยคือมันเป็นจุดอ่อนมากๆหรือมันเป็นข้อเพลียงพล้ำของพรรคประชาชนหรือเปล่าที่ทำให้คะแนนเสียงเขาได้รับผลกระทบหรือเปล่าอาจารย์วิเคราะห์ไงครับถ้าถามผมต้องแยกกับเรื่องคนละคดีนะเพราะคุณทิ้งถามเรื่องคะแนนนะถ้าถามเรื่องคะแนนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าหรือถ้ามีก็ไม่น่าจะเยอะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องตัวบุคคลใช่ไหมครับแต่พูดอย่างนี้คนก็บอกว่าแหมมีอะไรก็อ้างว่าเป็นเรื่องตัวบุคคลก็นี่มันเป็นเรื่องตัวบุคคลจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเป็นการกระทำของกลุ่มใช่ไหมครับนั่นเคสนี้เป็นเรื่องตัวบุคคลมันพอเป็นเรื่องตัวบุคคลเนี่ยทุกพรรคมันก็มีเรื่องตัวบุคคลทั้งนั้นใช่ไหมครับอย่างเพื่อไทยก็เคยมีเรื่องของสสกระทืบคนอย่างเงี้ยภูมิใจไทยก็มีเรื่องของสสจะไปดักตบสสอีกพรรคหนึ่งที่สนามบินคือถ้าทุกพรรคเนี่ยมันมีเรื่องคนแบบนี้หมดนะครับจะบอกว่าเป็นกระทบกับคะแนนไหมเนี่ยผมก็เลยไม่กล้าตอบนะครับผมว่ามันอาจจะได้แค่เป็นประเด็นเอาไว้สำหรับหล่อเลี้ยงคนที่ไม่ชอบแต่ละพรรคว่าพรรคนี้ขอโทษนะแม่งแย่พรรคนี้แม่งเลวมีเรื่องแบบนี้แต่ทุกพรรคนี่มีเรื่องแบบนี้หมดนะครับข้อที่1ข้อที่2คืออะไรนะครับว่าการที่จะไปเซ็น MOU MOA โทษที MOA กับพรรคภูมิใจไทยครั้งเนี้ย MOA ก็มีปัญหาแน่เสียรังวัดเยอะหรือเปล่าก็มีปัญหาเพราะเราก็เห็นว่าพอ MOA ไม่นำไปสู่การเกิดรัฐธรรมนูญนะครับผลการสำรวจคะแนนเขาก็ตกลงก็ต้องยอมรับว่ามีปัญหานะครับแต่ว่าผมว่าก็ต้องกลับไปสู่เรื่องเดิมก่อนว่าวันนั้นเนี่ยทางเลือกของประเทศมีแค่2ทางนะคือพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่มีแคนดิเดตนายกของเขาแล้วคุณพิธาถูกตัดสิทธิ์ไปพรรคก้าวไกลถูกยุบเพราะฉะนั้นเมื่อมาเป็นพรรคประชาชนเนี่ยพรรคประชาชนคือพรรคที่ไม่มีแคนดิเดตนายกวันนั้นประเทศมีแค่2ทางนะครับคือคุณจะโหวตชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกซึ่งก็แปลว่าคุณแพทองธารซึ่งมีปัญหาเรื่องคลิปอังเคิลและมีปัญหาที่คนไทยคลางแคลงใจว่าสนิทกับฮุนเซนนะครับมากเกินไปหรือเปล่าตอนนั้นคุณทักษิณยังไม่ได้เข้าคุกนะครับก็มีประเด็นเรื่องคุณทักษิณอีกว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะมีการช่วยคุณทักษิณไม่ติดคุกคดีชั้น14หรือเปล่าบทบาทฮุนเซนกับพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงนะครับถ้าวันนั้นประเทศมันมีอยู่แค่นี้คือถ้าคุณโหวตชัยเกษมคุณก็จะเจอคำถามแบบนี้แปลว่าพรรคประชาชนช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องคลิปอังเคิลใช่ไหมแ
แปลว่าพรรคประชาชนช่วยคนที่อาจจะมาบีบคดีชั้น 14 หรือเปล่านะครับแล้วถ้าคุณโหวตชัยเกษมวันนั้นสิ่งที่คุณจะได้คือครม.ซึ่งมีคุณสมศักดิ์สุริยะภูมิธรรม คุณธรรมนัสก็จะยังอยู่ต่อนะครับคุณเดชอิฐคุณเฉลิมชัย ครับ นั่นก็คือสิ่งที่มันจะมาเป็นแพ็กเกจถ้าวันนั้นโหวตชัยเกษมในครม.จะมีสมศักดิ์สุริยะภูมิธรรม เดชอิฐนะครับเฉลิมชัย คุณธรรมนัสอยู่ในครม.คุณเอาไหมล่ะ นั่นคือปัญหาแล้วคุณชัยเกษมแกก็เป็นคนที่บอกเองตลอดว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยมาติดต่อแกว่าจะให้แกเป็นแคนดิเดตนี่คือสิ่งที่ทุกคนทราบ คุณชัยเกษมไม่เคยปรากฏตัวยกเว้นวันสุดท้ายก่อนบทนายก แล้วเป็นการปรากฏตัวในรูปคลิป แล้วก็นั่งอ่าน iPad ก้มอ่าน10 นาทีอันนั้นวันนี้จนถึงวันนี้ใครเคยเห็นคุณชัยเกษมพูดอะไรเรื่องชาติบ้านเมืองบ้างไหม ครับ มีไหมครับในวันที่แกอยากจะเป็นแคนดิเดตนายกอยากได้เสียงโหวต ครับ แกไม่เคยเจอส่วนสาธารณะตรงไหนเลยไม่มีใครรู้ว่าชัยเกษมคิดอ่านอย่างไรเลยนั่นคือช้อยส์ถ้าโหวตเพื่อไทยนะครับคุณก็ได้ชัยเกษมเป็นนายก ทักษิณอุ๋งอิง ภูมิธรรม เพราะฉะนั้น สมศักดิ์สุริ เพราะ ยะ ฉะนั้นกำลังจะบอกว่าในห่วงเวลานั้นช้อยส์มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในการที่จะไปร่วมกับภูมิใจไทยคือช้อยส์ที่ดีกว่า ไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ผมไม่ได้บอกว่าดีกว่า อันนั้นแล้วแต่ดีหรือไม่เนี่ยแล้วแต่คนเลือก โอเค แต่บอกช้อยส์ประเทศวันนั้นมันมีแค่เนี้ย โอเค มันมีแค่เนี้ยก็คือถ้าคุณไม่โหวตอนุทินคุณก็โหวตชัยเกษม อ่า นะครับโหวตอนุทินคุณก็เห็นสภาพเป็นแบบเนี้ย โอเค แต่ถ้าวันนั้นคุณโหวตชัยเกษมคุณโอเคไหมล่ะถ้าจะมีคนอย่างภูมิธรรมอยู่ในคอรม โอเคก็อาจ อุ้ง จะเป็ อิ น งทักษิณคุมรัฐบาลต่อ ก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ก็แล้วแต่คนเลือกใช่ไหมครับ ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่านะ อ่า ไม่มีคำพูดนั้นจากผม แต่ผมบอกว่าช้อยส์ประเทศวันนั้นไม่มีแค่ 2 ทาง คุณก็เลือกเอาแล้วกัน อาจารย์เจตจะ คุณทินถ้าคุณทินจำได้ที่โต๊ะนี้เลยผมเนี่ยพูดตั้งแต่ตอนที่คุณแพทองธารยังไม่พ้นจากตำแหน่ง ว่ายังไงคุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งแน่ และมันจะมีสถานการณ์ที่พรรคประชาชนจะต้องตัดสินใจจำได้ไหมผมพูดเรื่องเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทย แล้วผู้นำจิตวิญญาณของทางพรรคประชาชน อาจจะอยู่ในคณะก้าวหน้าหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะก็น่าจะอยู่ในคณะก้าวหน้า ยังบอกว่าผมมีนอกมีในกับคุณอนุทินหรือเปล่าเลยจำได้ไหมคุณทินโต๊ะเนี้ย ย้อนกลับไปดูได้ ใช่ไหมผมท้ายที่สุดพอถึงเวลาที่รู้ว่าคุณณัฐพงศ์แถลงว่าจะไปเลือกภูมิใจไทย ก็โต๊ะนี้อีก บอกว่าคุณก็เข้าร่วมกับเขาเลย แล้วก็เลือกบรรดากระทรวงที่คุมได้ ถ้าคุณเลือกมหาดไทย คุณก็จะคุมทำให้เขาไม่สามารถไปโยกย้ายคนนู้นคนนี้คนนั้นได้ แต่ถ้าคุณอยากจะย้ายแบบที่เป็นธรรมคุณก็ทำไปสองคุณก็ไปคุมยุติธรรมสิถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมันบิดพริ้วหรือไม่มันเกิดปัญหาใช่หรือเปล่า แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะแก้ปัญหาของบ้านเมืองไอ้เรื่องคุยกันอังคงเนี่ยคุณก็ไปคุมกระทรวงการต่างประเทศสิคุณมีจำนวนคนมากกว่าคุณร่วมพรรคใช่ไหมกับตัวคุณร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทย แล้วคุณก็ทำเหมือนตอนที่พรรคภูมิใจไทยร่วมกับประชาธิปัตย์อ่ะคุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกก็จริงแต่พรรคภูมิใจไทยเขาได้กระทรวงที่มันกระทรวงแบบปรามันทั้งนั้นในตอนนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ในเชิงยุทธศาสตร์แบบนี้นะผมก็พูดหมดอะว่าคุณทำแบบนี้สิพอคุณไม่เลือกคุณไปทำ MOA อะไรก็แล้ว แต่ผมก็พูดที่โต๊ะนี้อีกว่าต่อให้คุณอนุทินไม่ทำอะไรตาม MOA พรรคภูมิใจไทยไม่ปฏิบัติตาม MOA แม้แต่นิดเดียวเลยนะคนที่จะเลือกภูมิใจไทยก็เลือกภูมิใจไทยอยู่นั่นแหละแล้วคนที่จะไม่เลือกภูมิใจไทยและโดยเฉพาะจะเลือกพรรคประชาชนก็เลือกพรรคประชาชนอยู่นั่นแหละต่อให้ฉีก MOA ทิ้งหมดเลยนะคนที่จะเลือกพรรคภูมิใจไทยก็เลือกพรรคภูมิใจไทยคนที่จะเลือกพรรคประชาชนก็เลือกพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยจะทำตาม MOA ของพรรคประชาชนเพื่ออะไรเพื่อให้คนของพรรคประชาชนมาเลือกตัวเองเหรอไม่มีทางดังนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ในทางการเมืองเนี่ยท้ายที่สุดมันจะมีเงื่อนปมที่จำเป็นที่จะต้องหาวิธีในการปลดชนวนโดยที่ไม่ระเบิดปรากฏว่าพรรคประชาชนกลับตัดสายที่เป็นสายระเบิดโดยการไปบอกคุณอนุทินว่าคุณยุบสภาสิเขาก็เอาสิแล้วจังหวะที่เขาทำมันได้เปรียบแล้วมันเป็นไปตาม MOA ไหมข้อแรกของ MOA คุณคืออะไรยุบสภาถูกไหมทั้งหมดไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะเพราะว่าการที่พรรคภูมิใจไทยนะระลอกหลังเอาละระลอกแรกที่คุณภูมิธรรมย้ายเต็มไปหมดเลยเพราะเพื่อจะให้ได้เปรียบสำหรับพรรคเพื่อไทยพอพรรคภูมิใจไทยมาคุณก็ย้ายไปสำหรับเพื่อจะให้ได้เปรียบกับพรรคภูมิใจไทยนี่คนเขาว่ากันแบบนี้นะใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วการที่บรรดาพรรคทั้งหลายเลิกพรรคตัวเองแบบโทษนะไปขอโทษอนุสาวรีย์แล้วก็ยังปฏิญาณว่ายังไงก็ตามนะจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้นี่คือปฏิญาณของท่านแปลว่าอะไรดูดกันเข้าไปทั้งหมดพร้อมแล้วถูกไหมพรรคประชาชนพอโดนแบบนี้มันเริ่มมาตั้งแต่แรกที่คุณไปเลือกแบบนี้แล้วเวลาที่จะทำรัฐบาลเสียงข้างน้อยเขาไม่ทำกันไปเรื่อยแบบมา MOA อะไรนี่หรอก
เขามีกลไกมากกว่านี้คุณไม่ใช้ก็ช่วยไม่ได้ ก็แบบอาจารย์ศิโรจน์บอกไม่รู้ว่าดีกว่าหรือไม่นะ แต่คุณเลือกแล้วคุณก็ต้องรับผลลัพธ์ของการเลือกนั้น โอเค ผมไม่แน่ใจอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่าไม่ทำข่าวการเมืองไทย ผมก็เลยไม่ขอสงวนอาจารย์จะวิเคราะห์อะไรการเมืองไทยตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็เอาเป็นว่าที่ผมบอกว่าผมเพิ่งเคยเห็นเอกภาพในประเทศในแง่ของทุกคนรักประเทศชาติบ้านเมือง ฮะ นะครับ ฮะ รักอธิปไตยรักดินแดน ฮะ นะฮะแล้วก็ต้องเอาคุณเจริญฮุนเซนขอบคุณฮุนเซนเยอะๆนะครับที่ทำความขัดแย้งครั้งนี้ ให้คนไทยให้คนไทยเห็นความสำคัญของชาติบ้านเมืองมากขึ้น อืม นะฮะนะครับภาษาเขมรเขาเรียกว่าเอาคุณเจริญ เอาคุณเจริญ ขอบคุณมากคุณสมเด็จฮุนเซน ก็ผมเอาอย่างนี้นะผมไปเจอคนที่อยู่ในท้องถิ่น ครับ นะฮะในความขัดแย้งในเรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ยมันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเราใส่เสื้อสีต่างนะอีกคนหนึ่งก็บอกว่ารักชาติ แต่อีกคนหนึ่งก็คือเป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยขัดขวางไม่ให้คนรักชาติเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วก็เรียกร้องให้หยุดสงครามและเปิดด่านชายแดนนั่นคือเมื่อ 2008 2013 มันเนี่ยนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านก็คือชาวบ้านที่อยู่กันมาตั้งนานนั่นแหละที่ผมยกตัวอย่างเช่นภูมิสลอน ครับ อันนี้เขารับระเบิดโดยตรงเลยนะฮะบ้านภูมิสลอนก็คือบ้านต้นสนเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ไปถามเขาสิเขาบอกว่าปิดต่อไปชายแดนแม้ฉันจะเดือดร้อน โอ้โห ไม่เป็นไร ฉันสามารถดิ้นหาทางมีชีวิตรอดได้ ปิดต่อไปจนกว่าฮุนเซนจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยอีกต่อไปดังนั้นถ้าผมเป็นผู้นำนะผมประกาศให้ฮุนเซนเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย เพื่อที่จะเจอเมื่อไหร่ก็จับเมื่อนั้น ใช่ไหมถ้าเราประกาศอย่างเป็นทางการซะ ประเด็นคือมีใครกล้าประกาศไหมครับ แล้วก็ผมไง แล้วไม่ประกาศเพราะอะไร คุณผู้ชมคิดต่อ ใช่หรือแม้กระทั่งฟ้องฮุนเซนที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งยุคเพื่อไทยไม่ยอมทำตอนที่คุณอนุทินยังไม่ได้เป็นรัฐบาลคุณอนุทินฮึ่มว่าจะทำ แล้วพอเป็นรัฐบาลปั๊บ ไม่มี เราเจ็บคอไหมตอนนี้อาจารย์ เจ็บใจมากกว่าครับ เจ็บใจมากกว่าเปลี่ยนรัฐบาลยังไงก็ตามการเอาฮุนเซน มี ขึ้ ยาน แก้ ศาล เจ็บ อา ใจ ญาระหว่างประเทศ มี มัน ยาแก้เจ็บใจให้อาจารย์ศิ เดี๋ โร ยว จน์ อาจจะมียาแก้เจ็บใจให้อาจารย์ ผมถาม ศิ เล โร ย จน์ นะถ้าเกิดเอาฮุนเซนขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศคนไทยโอเคไหมเราโอเคนะ อ่า แต่เปลี่ยนรัฐบาลจากเพื่อไทยภูมิใจไทยทำไมมันไม่ทำกัน เอาอย่างนี้ แล้วถ้าสมมุติเกิดเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลอีกอะคุณคิดว่าจะทำไหมอันนี้เดี๋ยวผมตั้งเป็นคำถามนะ เพราะว่าตอนนี้มีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของ ครับ เพื่อไทยออกมา และหนึ่งในนั้นก็ยังคงหนีไม่พ้นเครือญาติของตระกูลของคุณทักษิณชินวัตรเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันแต่ตอนนี้คุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วไปนะฮะและแน่นอนไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงตลอดมาขอบคุณมากๆครับไมบาซินหลังจากที่หายเจ็บคอแล้วเราต้องสูดดมอะไรเพื่อความสุนทรีของจมูกของเราและปอดของเราด้วยนะฮะอันนี้อาจารย์ขออนุญาตนะครับอาจารย์ศิโรจน์ครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือ ขอบคุณครับ ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากโอ้ยอันโอสถนะครับ อันนี้คือสูตรดั้งเดิม สูตรสีน้ำเงินนี่ท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับ ครับ แต่ของเขามีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะฮะ ซึ่งสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะ หอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะ ขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอ้วยอันโอสถเว่ยเซิงอันเฉียนขอบคุณมากๆครับ ต่อกันด้วย Seagull Electric นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ มองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอน ไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวนะครับ หม้อทอดกรอบไร้น้ำมันครับดิจิทัล 5 ลิตร ควบคุมแม่นยำ ตรงตามความต้องการนะฮะ สุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มใน
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ Seagull Electric ที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับ และแน่นอนผมรู้ว่า 3 ท่านอาจจะไม่ทำกับข้าว แต่ผมจะมอบสิ่งนี้จาก Seagull ให้นะครับ ไปให้คนที่ทำกับข้าวที่บ้านของคุณได้ใช้นะครับ นี่คือเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายนะครับ wireless นี่นะฮะเห็นนะครับอาจารย์ครับของครับนี่ครับ แบบไร้สายนะฮะเขาเรียกว่า mini food chopper โอ้ mini food chopper นะ ขอบ ฮะ คุณมากครับ นี่นะฮะจาก Seagull Electric ขอบคุณมาก ขอบณ ครับ ต่อกันที่กรดไหลย้อนถ้าท่านมีกรดไหลย้อนนะครับอย่าลืมต้องวันเกิดเลยนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อนวันเกิดครับนี่คือยาสามัญประจำบ้านฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีติดบ้าน ถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับขอบคุณมากๆครับวันเกิดที่อยู่เคียงข้าง ไม่เคยแจกวันเกิดเลย วันเกิดครับปีหน้านะครับจะมีแจกของนะครับวันเกิดนะครับ อาจารย์เจนไปต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมาก ๆ ครับ Compact Brake นะฮะและไม่ต้องถามแล้วไม่มี Compact เคย Brake ถาม แจ แล้ ก ว มา เคยถามแล้วมันมีความซับซ้อนไม่ได้แจกง่ายๆ Compact Brake ครับ Compact Brake นะครับขอบคุณมากครับแต่อันนี้ผมให้ครับ อันนี้จากหานคู่ฮะของดีชัวร์ ครับ ๆอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ทั้ง 3 ท่านนะอาจารย์เจตครับ ขอบคุณมากครับ อาจารย์ศิโรจน์ครับ ข ข อ อบ คุ คุณ ณ ครับ มากครับ ขออนุญาตฮะนี่คือยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับ มาตรฐานสากลครับ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเท่านั้นเข้าถึงง่ายครับ จาก HK Pharmaceutical นะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะ ว่านี่คือยาธาตุน้ำขาวมาตรฐานสากลจริงๆนะครับ ราคาเพียง 49 บาทฝาสีฟ้าตรงนี้นะฮะจำไว้เลยนะฮะยาธาตุน้ำขาวตราห่านคู่ ขอบคุณมากๆนะครับห่านคู่ที่อยู่เคียงข้างชกไม่เถียงครับขอบคุณครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ อันนี้ไม่มีแจกนะผมบอกได้ก่อนนะ Brentech Tri Screen นะฮะจอเสริมสุดล้ำสามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD การเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกด้วยนะฮะถ้าท่านสนใจเข้าไปที่ Facebook ของเรา Tero Digital Tero Digital ใน Facebook นะครับถ้าท่านตัดสินใจสั่งซื้อมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 14 นิ้วกับ 16 นิ้ว ซึ่งในรายการตรงนี้ที่เราวางโชว์ตรงนี้คือ 14 นิ้ว อย่าลืมฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาท 2,000 บาท discount Let's Play AI นี่นะครับ Brentech Tri Screen นะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่เคียงข้างผมไม่เถียงนะครับต่อกันที่อันนี้อาจารย์เจน อาจารย์เจนซักผ้าเองไหมครับอาจารย์เจนซักผ้าเองไหมเลยจะให้คนที่บ้านซักให้ครับ แล้วแต่โอกาสครับ แล้วแต่โอกาสอาจารย์ซิโร่ซักผ้าเองไหมครับ ผมซักเองครับ ซักเอง ไม่เคยมีคนซักให้ ไม่ เลยครับ ไม่พอแล้วเด็ก ซักเองตลอด เอามาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับมาตัวนี้ก่อนก็ได้อาจารย์สมฤทธิ์ครับผมมาตัวนี้ก่อนได้เลยครับตรงนี้ได้เลยโอเคจะได้ไม่บังหน้าหล่อๆของอาจารย์นะครับคุณผู้ชมครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express และยังมีแบรนด์ Clean D ของ Big C ด้วยนะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps นะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆนะครับสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับใครที่ชม YouTube อยู่นะตอนนี้คุณผู้ชมบางท่านอยากจะช้อปปิ้งในเวลาเดียวกันนะฮะมันมีตะกร้าอยู่ตรงนี้ฮะสัญลักษณ์ตะกร้าคุณกดไปครับปึ้งแล้วสินค้าต่างๆที่เราพูดในรายการนี้และอย่างอื่นด้วยนะฮะที่มีอยู่ในช้อปปิ้งของ Tero Digital ใน YouTube เนี่ยฮะเข้าไปเลือกสินค้าได้เลยนะครับหนึ่งในนั้นคือชนแฮนด์ครีมนะครับนี่ฮะเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับจากชนอโรมาทิกนะฮะซึ่งชนอโรมาทิกเป็นแบรนด์ที่ผมทำมาหลายปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคือขายในศูนย์การค้าชั้นนำนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม Central World M Quartier King Power นะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน50 SKU ที่ผมมีอยู่แล้วอยากจะลองเปิดใจกันดูนะครับบอกว่าราคาคุ้มค่าเข้าถึงง่ายครับเป็นครีมทามือที่ไม่มีน้ำหอมนะครับแต่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้ครับเป็นธรรมชาติแน่นอนเลยนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะฮะซ่อมแซมฟื้นฟูมือพังซ่อมได้ลดริ้วรอยนะครับมีสารไฮยาลูรอนิกต่างๆนะดอกพิโอนี่สารสกัดจากธรรมชาตินะครับลองเปิดใจดูนะฮะคุณผู้ชมถ้าคุณบอกว่าจริงฟังคุณทินขายของแล้วเพลินเลย
คุณก็ต้องซื้อของเพลินเลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับกดเข้าไปที่ Shopee Lazada นะฮะ Facebook นะครับรวมถึง TikTok ด้วยนะครับเข้าไปพิมพ์คำว่าชน CHOL ครีมทามือแล้วไปเจอครับครีมทามือของเราแล้วลองเปิดใจดูนะฮะอยากให้ลองให้คนไทยได้ลองใช้นะฮะผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ชาวต่างชาติยอมรับเพราะว่าผมขายส่วนใหญ่เป็นชาวต่าง ปก ชาติ ติคุณไลฟ์ขายของด้วยป่ะ นอกจากทำรายการแบบนี้คุณไลฟ์ขายของด้วยไหม ผมก็คือเดือนละ2 ครั้งครับจะมี แล้วทำไมอันนี้ไม่มีแจกมั้างครับ ฮะ ทำไมอันนี้ไม่มีแจกมั้างครับ บอกที่ ผม ทีมงายอาน กเปิดใจ ทีมงาน ครับ ชนนมาทิ ไม่มีแจก อยากเปิดใจใช่ไหมครับ อยากเปิดใจ เฮ้ย มี ชน ไหม นมาทิคืออย่างนี้ฮะผมกำลังปรับวิธีมาร์เก็ตติ้งปีหน้าเดี๋ยวผมจัดให้อ่า ปาน อันนี้ CEO นั่งอยู่เองด้วยเนี่ย ผลิตภัณฑ์นี้ผมไม่ค่อยกล้าขอแจก ทำไมอะครับ มันมีเงื่อนปม มันมีประเด็นเหรอฮะ ไม่กล้า เหร ข อ อแจก โอ้ เงินปมอะไรอาจารย์เจนขอบคุณมากๆนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมไปดูเรื่องหน่อยไปดูเรื่องนี้ก่อนฮะนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวฮะเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันทำมาหากินแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพื่อไทยอาจารย์ศิโรจน์ ครับ เพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 3 ท่านครับ คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นลูกชายของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับกับคุณเยาวภา แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งฮะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแกนนำคนสำคัญนะแล้วยังเป็นนายทุนของพรรคด้วยนะฮะสำหรับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจส่วนอีกท่านหนึ่งครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี่คือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลยนะครับคุณจุลพันธ์ถามว่าคุณจุลพันธ์น่ะจริง ๆ ก็น่าจะเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดปี2 ปีนี่แหละครับก็คือเป็นคนที่อยู่เป็นรอยต่อระหว่างคนรุ่นก่อน กับคนรุ่นใหม่นะครับนี่คือ3แคนดิเดตอาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์หน่อยฮะอันนี้คือสามารถที่จะยกระดับของเพื่อไทยกลับมาทำคะแนนได้ไหมช่วงนี้คือเขาเงียบไปเยอะนะเงียบไปนานนะตั้งแต่ภูมิใจไทยขึ้นมาแล้วภูมิใจไทยโดนกระสุนตกหนักมากเลยในหลาย ๆ เรื่องเพื่อไทยซุ่มเงียบมีโอกาสไหมอาจารย์วิเคราะห์นิดหนึ่งสั้น ก็ถ้าคุณจุลพันธ์หรือคุณสุริยะมีศักยภาพจะทำคะแนนให้พรรคได้ก็คงถูกคุณทักษิณใช้บริการตั้งแต่ปี 66 แล้วครับปี66คุณทักษิณไม่เคยใช้คุณสุริยะในการหาเสียงนะครับไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็เฉพาะคุณจุลพันธ์กับคุณสุริยะไม่ได้เป็นคนที่จะดึงคะแนนได้ ๆแต่ เอาไว้เพื่อไม่ให้คนไหลออกจากพรรคคือปัญหาของเพื่อไทยรอบนี้คือคนมันจะไหลออกจากพรรค เลือดไหล ใช่พอเห็นคุณสุริยะเนี่ยเลื่อนมันจะไหลน้อยลง เพราะคุณสุริยะเป็นคนมีน้ำใจดูแลคนเก่งนะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะไหลน้อยลง คุณจุลพันธ์ก็ผมคิดว่าคล้ายๆกันนะครับก็คือตรึงให้คนไม่ไหลออกจากพรรคนะครับคุณยศนันท์ก็คือความเป็นหลานคุณทักษิณนะมันก็คือการช่วยตรึงไม่ให้คนไหลออกจากพรรคไปมากกว่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมว่าพรรคเพื่อไทยรอบนี้ไม่ได้จัดทีมเพื่อหวังชนะที่1ไม่ได้แม้กระทั่งหวังชนะที่2แต่จัดเพื่อไม่ให้คนไหลออกจากพรรคจนเลือด ไม่ได้หวังที่2ด้วยเหรอฮะ ศักยภาพตรงนี้หวังไม่ได้ ณตอนนี้เลยใช่ไหม ไม่ได้คุณจุลพันธ์ในแง่การเมืองเป็นรัฐมนตรีช่วยเองนะครับแคนดิเดตนายกเป็นรัฐมนตรีช่วยมาก่อนตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเล็กมากนะครับในแง่การเมืองลองนึกถึงเทียบกับคุณสุริยะดีครับแกเป็นรัฐมนตรีมากี่กระทรวงกว่าที่แกจะได้เป็นแคนดิเดตนายกคุณอนุทินเนี่ยทำงานการเมืองมากี่ปีก็จะเป็นแคนดิเดตนายกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ามันก็คือการจัดเพื่อตรึงไม่ให้คนออกจากพรรคนะครับแล้วก็มันก็สะท้อนว่าตอนนี้พรรคเขาไม่มีคนนะใช่ไหมอย่างสมมติเขาได้อย่างคุณชาติชาติมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าอย่างเงี้ยดึงคะแนนได้ ถ้าได้ชาติชาติมาลีดเพื่อไทยเนี่ยดึงคะแนนได้แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ดึงคะแนนไม่ได้ทำได้แค่ไม่ให้คนไหลออก แล้วอาจารย์ยศชนันท์นะครับเป็นนักวิชาการเป็นอะไรอาจารย์มองคุณยศชนันท์ยังไงไม่สามารถคือคนรุ่นใหม่เป็นคนนักวิชาการโอ้โหแบบ ถ้าผมจะเลือกคุณยศนันท์ผมก็เลือกดร.สุชาติชวีก็ได้เพราะเป็นนักวิชาการเหมือนกันแล้วคือผมเป็นเอาอย่างนี้ทุกคนที่เป็นนักวิชาการเนี่ยนะผมจะไม่เลือกใครเป็นนายกด้วยเหตุผลว่าเขาเป็นนักวิชาการนะ โอเค ผมคิดว่าการจะเลือกใครเป็นนายกหนึ่งคือดูความสามารถในการบริหารประเทศ ดูนโยบาย ดูจุดยืนผมว่าปัญหาของเพื่อไทยรอบนี้คือ1เราไม่รู้ว่าสิ่งที่คนเหล่านี้จะใช้ในการหาเสียงนี่คืออะไรเช่น รอบนี้จะพูดเรื่องค่าแรงไหมล่ะ โอเค แล้วถ้าพูดคุณจะพูดเท่าไหร่ โอเค ใช่ไหมครับสมมติคุณพูดเรื่องค่าแรงปุ๊บคุณพูดว่า600 บาทคุณก็จะถามว่าเราจะเชื่อได้ยังไง เพราะว่า2 ปีก็ไม่ทำถ้าเขาจะเพิ่มเป็น700 บาทคนก็จะยิ่งว่าเขามากขึ้น ถ้าเขาไม่พูดคนก็จะยิ่งว่ามากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาเพื่อไทยมันไม่ใช่เรื่องแคนดิเดตนะครับมันเป็นปัญหาความไม่เชื่อถืออคือการเป็นรัฐบาล2 ปีแล้วทำงานไม่ได้ไม่มีผลงานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ว่าพอไม่มีผลงานเนี่ยรอบนี้คุณจะเอาอะไรไปหาเสียงไงอย่างตอนเช้าคุณจุลพันธ์บอกว่าเลือกเพื่อไทยไปมีกินมีเกียรติมีใช้มีศักดิ์ศรีแค่นี้คนก็ด่าแล้วอะคือประโยคนี้พูดไม่ได้แล้วไอ้มีกินมีเกียรติมีใช้มีศักดิ์ศรีอะ โอเค พูดไม่ได้แล้ว สิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดผมเพิ่มนิดเดียวเดี๋ยว ครับ จะใช้เวลาไม่นานนะฮะก็กลายเป็นว่าย้ายพักที่ค่อนข้างฮือฮามากเลยนะฮะก็คือนายกเบี้ยวนี่บอกว่าป้องกันการเลื่อนไหลใช่ไหมอันนี้มันเลื่อนไหลหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
เป็นการเปิดตัวผู้สมัครสสรวมการย้ายพรรคที่สร้างเสียงฮือฮาเมื่อวานนี้ก็คือนายกเบี้ยวก็คือคุณกฤษดาหลีนวรัตน์อดีตนายกเทศมนตรีธัญบุรีนะครับควงลูกชายซึ่งก็คือคุณมนัสนันท์นะหรือว่าสสฟลุกนะครับอดีตสสปทุมธานีเนี่ยนะฮะของพรรคเพื่อไทยย้ายเข้าไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยฮะต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยคุณ ครั อบ นุทินก็มารับนะแล้วก็ใส่เสื้อพรรคให้ด้วยตนเอง อันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วจากเพื่อไทย และที่สำคัญคือจริงๆ บ้านนี้เขาก็เคยเป็นคู่กัดกับบิ๊กแจ๊ดนะท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะครับ อดีต ใช่ ผู้บัญชาการอะไรนะพี่บิ๊กแจ๊ดเขาอดีตผู้บัญชาการแต่ ผู้การสอบสวนกลางมั้ง ไม่ใช่สอบสวนกลางครับไม่ใช่สอบสวนกลาง นครบาล บชน บชนมันนครบาล นครบาล นครบาลใช่ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านก็ย้ายมาจากพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน มันกลายเป็นว่าอยู่ในคนพื้นที่เดียวกันมาอยู่ในพรรคเดียวกัน ครับ ใช่ใช่ อาจารย์เจตจะวิเคราะห์อะไรสั้นๆไหมครับผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์จะมีอะไร จริงๆวันที่ทีมปทุมไปเนี่ยมีอีก 2 จังหวัดไปด้วยแต่คนไม่ค่อยรู้จักเขานะมีอีก 2 จังหวัดไปด้วยเหมือนกัน วันเดียวเนี่ยไป 3 คน ใช่ครับคืออย่างนี้คุณทินแบบที่อาจารย์ศิโรจน์พูดแหละมันคือการรักษาสถานะนะ status quo ครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้อาจจะมีพรรคประชาชนนะพรรคเดียวที่ไม่ได้ทำการเมืองแบบเดิม ครับ ที่เวลาที่ใครก็ตามเห็นศักยภาพของการขับเคลื่อนในภาวะการจะเลือกตั้งนะ ใครคนนั้นก็จะเริ่มเป็นที่หมายปอง ทั้งคนมาหาเขาและดูดคนมา เป็นเรื่องแบบนี้เลย เรื่องนี้นะตั้งแต่สมัยเอาไม่ต้องนานมากก็อาจจะ23 ปีอะตั้งแต่คุณบรรหารก็เป็นเรื่องดูดแบบนี้พลเอกชวลิตก็เรื่องดูดแบบนี้นะพลเอกชาติชายก็เรื่องดูดแบบนี้อะไรมันมาแบบนี้หมดเลยพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้พรรคอื่นเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเราพูดถึง3 พรรคที่เป็น3 พรรคใหญ่นะพรรคเพื่อไทยทำแต่ตอนนี้เนี่ยมันเลื่อนไหลออก แต่เดิมก็เลื่อนไหลเข้าพรรคเพื่อไทยเวลาคนคิดว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยมาแน่พรรคภูมิใจไทยตอนนี้ก็เป็นแบบเดิมนี่คือลักษณะการทำการเมืองแบบเดิมๆเลย คือพรรคประชาชนเนี่ยนะถ้าไม่ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะอันเนี้ยจะเป็นความใหม่ที่ค่อนข้างจะเทียบกับพรรคอื่นแล้วมีความโดดเด่นในเรื่องความใหม่เลยแต่บรรดาพรรคทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเขาเก่ายังไงก็ตามไม่เกิน 2475พรรคประชาชนเนี่ยเก่าไปเกิน 2475เพราะพวกก่อการที่เคยคิดคล้ายๆกับพรรคประชาชนเนี่ยมันก่อน 2475เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องนี้นะพรรคประชาชนเนี่ยจะสามารถทำการเมืองใหม่ได้แต่ถ้ายังคงมีเรื่องนี้อยู่นะพรรคประชาชนเนี่ยแทบจะ100 ปีพวกนี้เนี่ยแค่ 4-50 ปีนะที่เป็นการเมืองเก่าดังนั้นบ้านเมืองไทยณจุดนี้ยังไม่มีพรรคที่เสนอตัวและให้เห็นได้เลยว่าเป็นการเมืองใหม่แต่ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชนมีกระแสข่าวว่าพรรคประชาชนปรับกลยุทธ์จากเชื่อใจก็คือคนดีเนี่ยเป็นคนเชื่อมือทำงานเป็นแล้วก็เริ่มประสานกับบ้านใหญ่ในบางพื้นที่แล้วนะครับ ก็อันนี้คือข่าวรายงานข่าวเข้ามาว่ามันเป็นอย่างนี้นะมีกระแสข่าวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้กลยุทธ์นี้ จะไปเติมคะแนนที่มันหล่นหายไปหรือเปล่านะครับแล้วมันจะส่งผลต่อคะแนนเสียงของพรรคอย่างไรบ้าง อันนี้แหละครับจะกลายเป็นอีกพรรคหนึ่งที่ทำการเมืองแบบพรรคพวกเดิมๆด้วยหรือเปล่าไม่รู้นี่คือสาขาอาจารย์เสริมนิดนึงเดี๋ยวผมจะได้จบที่อาจารย์ผมยังไม่รู้สึกว่าพรรคประชาชนมีบ้านใหญ่เลยนะครับมันมีใครที่อยู่เป็นบ้านใหญ่อยู่เข้าพรรคประชาชนมันไม่มีนะครับอาจจะมีท่านเดียวอาจจะมีท่านเดียวที่นามสกุลรัตนเศรษฐ์แต่คนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนประหลาดคนหนึ่งในบ้านเขานะเขาไม่เหมือนคนอื่นในบ้านเขานะเขาเป็นคนที่ตามเรื่องการเมืองบางแบบมาเนี่ยนานพอสมควรเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าพรรคประชาชนมีบ้านใหญ่ผมไม่คิดว่ามีบ้านใหญ่บ้านไหนจะมาอยู่พรรคประชาชนนะพรรคนี้มันไม่มีอำนาจนะบ้านใหญ่ต้องอยู่กลุ่มที่มีอำนาจรอดูกันต่อไปแต่สิ่งแน่ๆที่เราน่าจะเรียนรู้จากกัมพูชาได้อาจารย์ทรงฤทธิ์อยากจะให้ทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับกับสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเจอกัมพูชาและเรากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งกัมพูชาเองเขาก็เฝ้าติดตามเหมือนกันนะเขาก็ดูการเมืองเราว่าให้เราจะไปในทิศทางไหนอะไรยังไงถูกต้องไหมฮะอาจารย์จะทิ้งท้ายอะไรนิดหนึ่งไหมครับเรายังดีกว่ากัมพูชาประโยคนี้มันฟังแล้วยังไงดีเรายังดีกว่ากัมพูชาไม่เผด็จการเหมือนคนเซนไงใช่ไหมเรายังดีกว่ากัมพูชาแต่อีกอันหนึ่งซึ่งอยากจะฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะประเทศที่เขาโหยหาประชาธิปไตยเนี่ยใกล้บ้านเราที่สุดและไม่ซื้อเสียงเลยพม่า
คนพม่าเรียกนางองซานซูจีเพราะโหยหาประชาธิปไตย โดยไม่แบมือขอเงินจากองซานซูจีแม้แต่จัดเดียว ครับ เอาบทเรียนอันนี้มานะครับ แล้วก็ถ้าเลือกตั้งที่มันสกปรกนะฮะรับมาอย่างเดียวอยากจะนโยบายเท่าไหร่เนี่ยไม่สนใจนโยบายเป็นอย่างไรเนี่ยนะมันไม่ได้สร้างชาติบ้านเมือง มันมีแต่ทำลายนะครับ ซึ่งฮุนเซนก็ทำมาแล้วฮุนเซนกำลังจะไม่อยู่แล้วนะฮะอีกไม่นาน แล้วก็อาจจะไปทั้งตระกูลด้วยซ้ำเพราะเอาชาติบ้านเมืองตัวเองเนี่ยไปผูกไว้กับมหาอำนาจตอนนี้เรายังไม่ได้ผูกกับใครนะฮะเรายังมีความเป็นกลางเรายังสามารถที่จะคบกับทุกประเทศได้อยู่ ก็รักษาสถานะอันนี้ไว้ แล้วคนที่กากบาทอย่าดูถูกตัวเอง กากบาทนี้คือมีความสำคัญที่สุดนะฮะเพราะท่านเป็นคนที่จะต้องตัดสินชะตากรรมของบ้านเมือง แต่เมื่อคุณกากบาทแล้วโดยที่ไม่คำนึงถึงชะตากรรมของบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะมาเหมือนเดิมผมยกตัวอย่างเช่นเลือกตั้งอบต.รถติดเพราะคนขับบ้าน ปกติมันรถติดในเทศกาลใช่ไหมอาจารย์แต่เลือกตั้งอบต.นี่ค่อยดูสิรถติดคนไทยมีความเป็นประชาธิปไตยเยอะมาก อยากจะกลับไปเลือกตั้งอะไรนี้เป็นต้นลองดูลึกๆนะดูลึกๆหรือถ้าอยากดูอะไรใกล้ๆดูสนามเด็กเล่นหน้าบ้านนะฮะสนามเด็กเล่นหน้าบ้านสนิมเขิดแล้วรื้อทิ้งแล้วเอาไอ้เหล็กนั้นเนี่ยไปชั่งกิโลขายเอาของใหม่มาแพงกว่าเดิมนะฮะวันแรกที่ส่งมอบงานหญ้ายังเขียวอยู่เลยนะวันรุ่งขึ้นสีเหลืองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแหละใกล้ตัวเราที่สุดโอเคครับคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะสั้นๆนิดเดียวผมเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์เจตอาจารย์ทรงฤทธิ์คุณผู้ชมครับเรามีโปรเจกต์ถกไม่ทิ้งนะครับที่รายการถกไม่เถียงของเรานะครับภายใต้บริษัทเทโรดิจิทัลเราดำเนินโครงการนี้จริงๆตั้งแต่ยุคของโควิดแล้วนะครับถกไม่ทิ้งก็คือโครงการทำเพื่อสังคมตามสโลแกนประจำรายการก็คือเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายกรณีและในกรณีนี้ก็คือทางด้านของภาคใต้ร่วมกับพันธมิตรและผู้สนับสนุนของเรานะครับคุณผู้ชมในรายการถกไม่เถียงนะครับก็ต้องขอบคุณบริษัท Better World Green จำกัดมหาชนหรือว่า BWG ที่ส่งมอบสิ่งของจำเป็นกว่า250ชิ้นได้แก่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำผลิตภัณฑ์ล้างจานผลิตภัณฑ์ผงซักฟอกอาหารแห้งนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะมาม่าข้าวสารปลากระป๋องผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ถุงขยะเสื้อผ้ายารักษาโรคน้ำเปล่าร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศูนย์พักพิงนี่นะครับนอกจากนี้ต้องขอบคุณบริษัท HK Pharmaceutical จำกัดนะครับที่ส่งมอบยาธาตุน้ำขาวฝาสีฟ้าตราอาหารคู่49 บาทนี่แหละครับคุณผู้ชมจำนวน 1,000 ชิ้นร่วมกับมูลนิธิชัยอนันต์เนี่ยนะฮะโดยสิ่งของเหล่านี้จะถูกนำไปกระจายสู่พ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่นะที่กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเยียวยากันอยู่นะครับให้เขาได้ตั้งหลักนะอาจจะเป็นส่วนน้อยๆแต่อย่างน้อยเราก็ช่วยกันหลังที่เขาเจออุทกภัยนะครับพวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งที่แบ่งปันน้ำใจและขอให้พี่น้องชาวภาคใต้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างเข้มแข็งนะและกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือถกไม่เถียงเราก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะผู้ใหญ่ใจดีหลายต่อหลายท่านที่ส่งหลายรอบเลยมากเลยนะครับหลายรอบแล้วเราก็จัดผ่านมูลนิธิชัยอนันต์นะครับเป็นตัวกลางในการที่จะลงกระจายสู่พ่อแม่พี่น้องภาคใต้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับจากใจนะครับขอให้บุญกุศลนี้นะครับกลับไป100 เท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าด้วยนะครับกับทุกๆท่านนะครับสาธุนะครับแล้วผมขออนุญาตก่อนปิดท้ายจากคลิปนี้คุณผู้ชมครับอันนี้รายการวันนี้ยาวนิดนึงนะฮะแต่ว่าไปดูโหวตกันหน่อยได้ไหมครับดูโหวตของเรานิดนึงได้ไหมฮะว่าเราถามท่านนะครับว่าการโหวตของเราในสงครามข้อมูลข่าวสารคุณคิดว่าใครกลุ่มความได้เปรียบมากกว่าคุณผู้ชมนะ10,000 กว่าโหวตนะ10,000 กว่าโหวตบอกว่าไทย 45% กัมพูชา 37% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 18% นะครับเอาละครับนี่คือความคิดเห็นของคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่ปิดท้ายด้วยคลิปนี้ฮะเป็นคลิปที่เมื่อช่วงเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาครับมีรายงานข่าวจากเพจ Army Military Force ว่าทหารไทยเข้ายึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าได้สำเร็จ 100% แล้วนะครับพร้อมกับมีการเชิญธงชาติไทยปักบนดินแดนอธิปไตยประเทศไทยและดำเนินการเข้าเคลียร์พื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมและตลาดช่องอานม้าเป็นที่
เรียบร้อยแล้วครับส่งกำลังใจไปให้กับ นี่ พ่อ แหละ แม่ คุณ พี่ อิน น้องชาวทหารครับ นี่คือเป็นเหตุหนึ่ง ครับ ที่ทำไมพี่น้องทหารหารของเรา ครั ถึ บ งบาดเจ็บล้มตาย ครับ ถ้าไม่จำเป็นต้องยึดพื้นที่เหล่านี้คืนเนี่ยเอาแต่เพียงแค่รุกไล่ให้เขมรถอยเนี่ยนะไม่ต้องมีเรื่องของการใช้บุคคลทำการรบ ครับ แต่การที่ต้องใช้บุคคลทำการรบ ก็เพื่อที่จะไปยึดคืนผืนแผ่นดินเหล่านี้แหละ ครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่พูดเนี่ยว่าทำไมต้องทำแบบนี้คุณต้องรู้ ครับ ว่ายุทธศาสตร์ทางการทหารเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่ ครับ การเข้ายึดพื้นที่แบบนี้ มันยังคงต้องใช้บุคคลทำการรบ ครับ ต้องเห็นใจพวกเขา ครับส่งกำลังใจไปให้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง 3 ท่านมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ ขอบคุณครับ อาจาย์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับนี่คือถกไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้น ระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับ รับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง